เหมือนเดิมรวมไปถึงเดี๋ยวเราก็คงจะมานั่งกรรมฐานกันเล็กน้อยนะเพราะว่านับจากนี้ไปถ้าหากผมว่างเนี่ยผมก็จะมาดำเนินรายการนะฮะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยดีที่ไม่ค่อยดีเพราะว่า2 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ธันวาคมฮะคุณผู้ฟังฮะคนที่อยู่รอบๆข้างผมเนี่ยซึ่งเป็นทั้งญาติกันเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่เรารู้จักเคยพบเจอกันเนี่ย19 รายแล้วนะฮะคือมีใครมีสถิติเยอะเท่าผมไหมตอนนี้ฮะ2 เดือนเรียกว่า60ไม่ใช่สิยังไม่มันยังไม่2 เดือนเต็มนะยังไม่ถึง60 วันอ่ะแค่ภายใน50 วันอ่ะมีคนที่คุณรู้จักอ่ะนะฮะเรียกว่าตาย19 คนแล้วอ่ะมีใครเยอะกว่าผมไหมฮะอันนี้ไม่รวมแบบไปประสบอุบัติเหตุหมู่อย่างนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือเดี๋ยวบางทีวันหนึ่งตาย2 รายอ่ะตกใจมากอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอ่อพี่ชายพี่ชายผมเสียในขณะเดียวกันข้างบ้านที่กรุงเทพก็เสียแล้วก็อีกคือมันถัดกันใช้คำว่าถัดกันเป็นชั่วโมงฮะโอ้โหผมไม่รู้จะปรับตัวไงนะฮะคือห่างกันประมาณ5 ชั่วโมงตาย1 คนแถวบ้านเลยนะครับเรามานั่งนึกเรากาลกินีหรือเปล่า จริงๆมันไม่ใช่หรอกมันคือจังหวะมันเป็นจังหวะชีวิตที่มันถูกกำหนดมาแล้วนะเรียกว่าบันทึกรายชื่อของแต่ละท่านเนี่ยมันมีอยู่แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแล้วก็มันมีเหตุการณ์อะไรที่มันจะบอกว่ามันเหลือเชื่อก็ว่าได้คือเราใช้ทั้งหลักพุทธศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์เนาะนะฮะคุณกำลังฟังสถานีวิทยุ FM 104.50เมกะเฮิรตซ์นะนี่คือสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมนะฮะนี่คือรายการเดอะเฮียนออกอากาศเป็นประจำนี่ครับคือต้องย้ำอยู่เรื่อยๆฮะนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหลายๆท่านเสียงนี้เสียงใครอ๋อเสียงพี่เลียวฮะ นะฮะเดี๋ยวนะฮะขออนุญาตนิดนึงพอดีผมมันเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านอ่ะก็เลยอันไหนเสียงไหนมันมาก่อนเสียงมันเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ผมพยายามจะหาในส่วนของเอฟเฟกต์นะฮะโอเคเจอแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะครับคุณผู้ฟังครับก็104.50เมกะเฮิรตซ์จริงๆวันเนี้ยก็มีภารกิจก็คือไปบรรยายนะฮะในเรื่องในหัวข้อของคนรุ่นใหม่นี่แหละนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ไปเวลาผมไปบรรยายเนี่ยก็จะมีพี่นะฮะที่ที่รักแล้วก็เคารพอีกท่านหนึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการอสมทภาคเหนือทั้งหมดเลยนะฮะพี่ทรงวิทย์นะฮะก็จะไปด้วยกันนะครับในขณะเดียวกันวันนี้ผมก็ได้รับความอนุเคราะห์นะฮะกับสหายนะฮะเรียกว่าอ่า สหายที่ไม่เคยลืมเลือน ก็คือคุณกพลทองพลับวันนี้ก็ได้ไลน์นะฮะออกอากาศในขณะที่ขออภัยไม่ได้ออกอากาศหมายถึงว่าในขณะที่กำลังเป็นวิทยากรบรรยายอยู่เนี่ยก็ได้เปิดไลน์นะฮะจากโทรศัพท์แล้วก็ให้นักศึกษานะฮะได้ซักถามพูดคุยกับกพลทองพลับนะฮะในช่วงเวลาสั้นๆฮะ4-5 นาทีนะครับเพื่อให้เป็นกิมมิคแล้วก็ให้น้องๆเขาได้สัมผัสความใกล้ชิดนะแค่นั้นเองนะครับผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเรือจ้างของวงการบันเทิงนะฮะก็ไม่อยากอวยเพื่อนเขา แล้วแต่ละคือเพื่อนผมก็เขาก็ไม่ใช่คนดี นะฮะกระพลฮะกระพลแต่ว่าเหมือนปีนี้อาจจะต้องมาวัดฝายหินนะกระพลทองพลับฮะเพราะว่าเขาจะมีทำบุญใหญ่ในเรื่องของโรงศพนะฮะเห็นว่าปีนี้นะฮะจะให้ผมเป็นหัวเรือใหญ่อีกรอบหนึ่งส่วนที่วัดฝายหินนั้นยังคงมีเรื่องราวที่ต้องดูแลและพัฒนากันต่อไปนะก็เลยต้องบอกว่าไม่หยุดหย่อนฮะเพียงแต่ว่าปรับภูมิทัศน์อันเนื่องมาจากว่า
วัดเราใช้คำว่าเคยสงบ วัดฝายหินเนี่ยเป็นวัดที่สงบนะฮะอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วมันอยู่บนเนินนะฮะอยู่บนม่อนเนี่ยนะแต่คราวนี้บังเอิญว่ามันเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวชอบเดินขึ้นไปสัมผัสธรรมชาติไม่ว่าเป็นวัดผาลาดหรือว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพก็ต้องมาผ่านวัดฝายหินมันหลีกไม่ได้ฮะที่จะให้นักท่องเที่ยวเขาเดินเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นความสงบจึงจัดไว้เป็นจุดนะฮะก็คือบางจุดไม่ให้นักท่องเที่ยวไปเพราะว่ามีพระท่านพำนักอยู่นะฮะก็เรียกว่าบางท่านไม่สะดวกที่จะพบเจอกับนักท่องเที่ยวเพราะว่าการการนั่งวิปัสสนาหรือว่ากรรมฐานหรือว่าการทำกิจแห่งสงฆ์นั้นนะฮะเราเลือกไม่ได้ฮะว่ากุฏินี้ต้องทำแบบนี้กุฏินี้ทำเวลานี้ไม่ใช่ฮะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นเขตสงฆ์เนี่ยนะฮะก็ต้องมีเวลาที่จำกัดอันชัดเจนคือนักท่องเที่ยวเดินมาชื่นมาชมแล้วก็มาถ่ายรูปอยู่เรื่อยๆนะตอนนี้นะครับก็เลยเป็นช่วงที่ต้องปรับภูมิทัศน์แล้วก็ต้องขอบพระคุณนะฮะวันก่อนนี้ที่ผมได้เอ่ยไปในส่วนของการจะเตรียมตัวทำบูรณะเป็นกุฏินะฮะเป็นกุฏิเข้ากรรมฮะเพราะว่าท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะฮะท่านพระครูสมุวิศวะวรกิโจท่านก็มีความประสงค์นะว่าจะใช้พื้นที่เรียกว่าในป่าเลยให้ทำเป็นเรียกว่ากุฏินะเป็นแบบโปร่งๆนะฮะไม่ต้องใช้อะไรมากมายไม่มีความฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นนะเพียงแค่ยกพื้นขึ้นมานิดนึงแล้วก็วาง4 เสาทำหลังคาหน้าจั่วนะฮะแล้วทำเป็นหลังคาจั่วเสร็จปุ๊บแล้ววางคานเอาไว้เพื่อให้แขวนกรดได้ก็เราก็ให้ชื่อว่าเป็นกุฏิที่ใช้ในการเข้ากรรมนะไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือว่าคารวาสหากจะต้องมาปฏิบัติธรรมหรือว่าไม่มีที่พักเนี่ยพระอาจารย์ท่านก็มองเห็นว่าตรงนั้นงั้นไปอยู่กับผีเลยนะเพราะว่ามันอยู่ด้านบนสุดของกู่นะมันเป็นเจดีย์ที่เรียกว่าซึ่งเจดีย์ยังมีเจ้าของอยู่นะฮะแต่พื้นที่ตรงนั้นน่ะไม่มีเจ้าของหมายถึงว่าเป็นกู่เก่าซึ่งเขาเอาออกไปแล้วแต่ว่าเพื่อความที่เรียกว่าจะให้หมดคอรหาเดี๋ยวเพื่ออนาคตนะครับเดี๋ยวไวๆนี้วัดฝายหินจะติดประกาศนะครับว่าใครที่เป็นเจ้าของกู่นะตรงเนี้ยนะฮะให้มาเคลื่อนย้ายหากมีกระดูกอยู่ข้างในหรือว่ามีร่างอยู่ข้างในเนี่ยให้มาทำการเคลื่อนย้ายหรือมาแจ้งที่วัดให้ทราบก่อนนะฮะเพราะว่าเมื่อครบกำหนด1 เดือนแล้วก็วัดขึ้นประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านยังไม่มาทางวัดต้องขออนุญาตนะฮะต้องขออนุญาตปรับพื้นที่นะตรงนั้นแล้วโดยที่ถ้าจำเป็นจะต้องขุดขึ้นมามีหรือไม่มีอัฐินะฮะถ้ามีอัฐิเดี๋ยววัดจะทำการเก็บรักษาไว้ให้แล้วก็ถ้าไม่มีคนมารับจะทำพิธีให้นะฮะเพราะว่าต้องใช้พื้นที่ทั้งหมดทั้งมวลแต่เราจะไม่ทำสร้างกุฏิทันทีทันใดนะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยย่อมมีเจ้าของซึ่งวัดให้สิทธิ์นะตรงนั้นก่อนแต่ต้องขึ้นประกาศให้เป็นที่เรียบร้อยนะส่วนในเรื่องในจุดอื่นๆก็จะมีในเรื่องของการทำห้องน้ำซึ่งกำลังวางโครงกันนะว่าจะต้องทำกี่ห้องอะไรยังไงนะเพราะว่าต้องรองรับนะหลายๆท่านที่จะต้องมาปฏิบัติธรรมในอนาคตนะเพราะว่าณตัวนี้ก็ฟิตกันแล้วนะครับใครที่ชอบแนวสติปัฏฐาน4หรือว่าแนวพุทโธนะฮะก็ในอนาคตอันใกล้ก็ขอเชิญที่วัดฝายหินแต่ว่าถ้าท่านใดที่ไม่ถนัดเลยจริงๆมีเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดร่ำเปิงนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของวัดอุโมงค์นะท่านก็สามารถปฏิบัติธรรมได้แต่ส่วนวัดฝายหินเนี่ยถ้าท่านจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านต้องละจริงๆนะครับคือละแบบเคร่งๆเลย3 วันนะถ้าท่านเข้า5 วันเนี่ยอีก2 วันก็ปล่อยตามสบายนั่นหมายถึงว่าท่านมีความรับผิดชอบแล้วนะภายในระยะเวลานะตรงนี้อันนี้ก็เรียนชี้แจงให้ทราบก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะตรงนี้นะส่วนอย่างอื่นนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของงานบุญนะครับอย่าลืมเรื่องหน้าต่างฮะหน้าต่างตอนนี้ใกล้เสร็จทั้งหมดทั้งมวลแล้วเดี๋ยวช่างอาจจะมาติดภายในสัปดาห์หน้า
นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปจัดทำในเรื่องของป้ายชื่ออะไรให้มันเรียบร้อยนะครับพอจบหน้าต่างเราสลามาติดแล้วก็คงจะจบแล้วเหลือแค่ประตูเนี่ยคงจะเป็นเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าถ้ามีเจ้าภาพเขาขอจองเป็นประตูใหญ่คู่หนึ่งซึ่งมันค่อนข้างอัตราสูงแต่ว่าเขายอมเพราะว่าเขาคืออันนี้ผมไม่ทราบนะไปท่านจะไปดูดวงอะไรที่ไหนมาเนี่ยณตรงนั้นแต่ครั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ขอแจ้งว่าพี่ขอจองพอดีพี่ไปดูดวงแล้วเขาทักมาตัวคือผมอะไม่ขัดฮะว่าอยากจะร่วมการบูรณะแต่ว่าถ้าเอาดวงเข้ามาเนี่ยไอเราก็ขันปากนะแต่ไม่อย่าเลย แล้วผมปากไม่ดีซะด้วยนะครับคือการที่เราจะทำบุญอะไรสักอย่างลงไปเนี่ยฮะอย่าเอาดวงนำแต่ต้องเอาความพอใจของเราหรือว่าความเต็มใจนะสุดจิตสุดใจนะตรงนี้ที่อยากจะบูรณะเอาเป็นตัวนำส่วนดวงนั้นจะว่ายังไงมันเป็นตัวหนุนอีกทีหนึ่งดวงที่หนุนเขาเรียกว่าบุญนะฮะดวงนี่คือตัวบุญถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าเราทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีความอิ่มเอิบอิ่มใจนั่นแหละเดี๋ยวมันหนุนกันเองทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นจังหวะที่มันพอดีกันนะฮะก็อันนี้เรียนชี้แจงไว้ก่อนนะว่าเดี๋ยวมันจะมีแค่บานเดียวจริงๆประตูมันมีด้วยกัน5เดี๋ยว1 2มันมี5คู่1ใน5เป็นคู่ใหญ่เพราะเป็นประตูบานใหญ่ซึ่งเวลามีพิธีกรรมแห่งสงฆ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบวชหรืออะไรก็ตามเนี่ยคนจะเดินเข้าออกประตูเนี้ยเขาถึงแย่งจองกันแล้วพอดีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกพี่ดวงตกมากพี่ขอเถอะ พี่ขอเถอะเนาะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าผมก็ขอให้ประตูให้หน้าต่างมันจบก่อนคือถามว่าเราจะเปิดรับได้มันได้อยู่แล้วฮะสบายหมายถึงว่าขอกัลยาณมิตรเนี่ยท่านพร้อมจะช่วยเหลือแต่ว่ามันทำไม่ได้ต้องผมจะเป็นอะไรที่จบเป็นงานไปแล้วก็หยุดแค่นั้นก่อนคือท่านใดที่ทำบุญกับผมจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะจบเป็นงานมันไม่ใช่มาเรียกพร่ำเพรื่อถูกต้องครับนี่คือการทำบุญฮะเพราะว่าการที่เราเรียกมาทั้งหมดเพื่อที่จะทำภาพรวมให้จบเนี่ยท่านเชื่อไหม100 ทั้ง 100เนี่ยนะฮะนอกจากงานออกมาไม่สวยแล้วหรือไม่เสร็จหรือช่างทิ้งแล้วเนี่ยนะฮะปัจจัยเหล่านั้นน่ะท่านก็จะรู้อย่างที่เป็นข่าวกันมันเคลียร์ไม่ลงตัวนี่นู่นนั่นแต่อันเนี้ยพอทำเนี่ยผมจะจบเป็นงานและถ้ามันเกินมันขาดผมก็จะบอกพี่ครับมันเกินแล้วนะครับนะฮะอันนี้มันเกินเท่านี้นะฮะพี่ครับมันไม่พอนะฮะมันต้องประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมจะบอกเป็นจุดๆไปถูกไหมฮะมันจึงไม่เกิดในเรื่องของสิ่งที่ท่านกลัวนะกลัวหนาว่าเฮ้ยมันจะมีความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันในส่วนตรงนี้ซึ่งที่นี่มันไม่มีเพราะมันจบก็คือจบเราไม่ได้อะไรมากมายเนี่ยฮะก็เลยขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่เรียกว่าเวลาขอในส่วนของทำบุญเล็กน้อยท่านก็ร่วมกันแล้วซึ่งท่านก็จะเห็นความคืบหน้าผมก็จะโพสให้เห็นนะฮะว่าเนี่ยมันมาทีละนิดแล้วทุกครั้งไปในส่วนของอัตราต่างๆเวลาเราทำงานเราต้องประเมินราคาก่อนเรียกช่างมาอันนี้จำวิธีการไว้เผื่อท่านทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสแล้วไปบูรณะวัดที่ท่านมองว่าเฮ้ยฉันขออุปถากวัดนี้แล้วกันนะฮะให้จำวิธีการของผมไว้นะฮะว่าถ้าท่านจะหาช่างมาเนี่ยให้หาอย่างน้อย2 เจ้าที่ท่านไว้ใจได้แต่ถ้าไว้ใจไม่ได้เลยเอา3 เจ้าก็คล้ายๆที่เขาทำ TOR นั่นแหละแล้วก็ดูว่าราคาแค่เนี้ยสมมุติท่านตั้งไว้ในใจถามไอ้ช่างคนนี้ก่อนว่าเฮ้ยน้องตีราคาห้องน้ำดีเท่าไหร่อ๋อพี่จริงๆเนี่ยตัวห้องน้ำไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ที่มันแพงเนี่ยมันแพงเพราะว่าหลุมชำระที่มันจะต้องเอาบอกเกิดนี่แหละมันจะแพงตัวนี้โอเคเข้าใจเพราะมันต้องขุดเพราะฉะนั้นเวลาท่านทำส้วมนะฮะท่านบอกว่าเฮ้ยมันแพงถ้าไม่เชื่อว่ามันทำยากท่านต้องขุดเองขุดเพื่อที่จะฝังไอ้ท่อที่มันท่อน้ำทิ้งฝังไว้ทั้งลูกนั่นแหละมันแพงตรงนั้นนะฮะแต่ถ้าท่านบอกโอ๊ยที่บ้านมีแมคโครอันนั้นจบอันนั้นจะไม่แพงเพราะท่านมีอะไรเป็นของตัวเองแต่ถ้าสมมุติว่ามันจำเป็นนะฮะมันจำเป็นต้องใช้คนเนี่ยมันแพงตรงนี้ส่วนไอ้ที่มาทำคอหานมาทำใส่สุขภัณฑ์อุ้ยไอ้นี่มันจิ๊บมันไม่เท่าไหร่หรอก
ไอ้ที่แพงขุดแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาตีราคาลงอ๋อพี่ครับอันนี้100,000จำไว้ก่อนเจ้านี้100,000และไปหาเจ้าที่สองท่านบอกเลยพี่อยากได้ห้องน้ำเนี่ย3 ห้องเนี่ย80,000อยู่ไหมเห็นไหมราคามันลดโอ้ยไม่ได้หรอกพี่นะเต็มที่น่าจะ120,000ไอ้นั่นบอกโอ้คงไม่ไหววัดมีเงินไม่พอไปไปหาเจ้าที่3บอกเลยอันเนี้ย75,000ได้ไหมถ้าโอ้โหพี่ขออีกหน่อยได้ไหมขออีกหน่อยเท่าไหร่เอาถ้า85,000ไหมพี่ให้85,000เพิ่มอีกหนึ่งวัดมีแค่นี้ เดี๋ยวเขาก็จะเอาแหละ มันต้องหาวิธีการเพื่อให้ได้ถูกที่สุดแต่เราต้องคุมด้วยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะลดต้นทุนได้คือท่านต้องไปซื้อวัสดุเอง เวลาผมทำจะสังเกตไหมทำไมวัดฝายหินเวลาทำไอ้นู่นไอ้เนี่ยมันจึงราคาถูกไปกว่าชาวบ้านเขาสาเหตุนะผมเฉลยเพราะผมอะไปซื้อวัสดุกับพระนะฮะแค่นั้นเลยไปกันเพื่อที่จะได้รู้ว่าแต่ถ้าตอนผมเป็นพระเนี่ยก็จะไปกับเจ้าถิ่นไปกันแค่นั้นคือใช้ผ้าเหลืองนำท่านจะได้1ราคาถูกอันที่2ก็คือมันโปร่งใสมันสบายหน่อยมันอันที่3คือเรารู้ราคาช่างโกงไม่ได้จบเลยแล้วเอามาต้องการอะไรอีกเดี๋ยวไปซื้อเมทัลชีทใช่ไหมไปโรงงานนะต้องการอะไรอีกตรงนี้ต้องไปตรงนี้มีglobal house ดูโฮมมีหมดเอามานะฮะต้องการข้อต่อข้องอไปซื้อเองท่านจะรู้ราคาสิ่งที่ท่านจะโดนมากๆกับผู้รับเหมานั่นก็คือท่านไม่ซื้อของเองพอไม่ซื้อของเองเสร็จปุ๊บก็หวัน เสร็จโจรเลยฮะนะฮะอันนี้หมายถึงว่าจะสังเกตว่า100 ผู้รับเหมาเนี่ยเวลาเขาจะสั่งของเกินอยู่แล้วของเกินไม่ใช้เสร็จปุ๊บเขาก็จะขอกลับบ้านมันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะครับอันนี้หมายถึงว่ามันส่วนใหญ่จะเป็นคือสั่งเกินดีกว่าสั่งขาดเพราะว่าถ้าสั่งขาดแล้วไปสั่งอีกทีของไม่มีมันด่างไงมันกลายเป็นบ้านคุณจะเป็นอีด่างทันทีนี่แหละมันเป็นปกติของเขานะฮะอันนี้ก็ชี้แจงไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้แน่นอนฮะมีทำแน่ๆแต่ณตอนนี้ขอความเมตตาของคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะท่านใดที่พอจะมี1คอมพิวเตอร์เก่าๆผมใช้คำว่าคอมพิวเตอร์นะฮะคอมพิวเตอร์เก่าๆทีวีที่มันสามารถพอจะดูได้หรือว่าท่านไม่ใช้แล้วนะฮะแต่มันเปิดได้เป็นระบบเป็นระบบขอแบบไม่เอาหาที่ทิ้งนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันที่ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์จะมีโครงการอิ่มบุญอุ่นกายน้องเป็นครั้งที่18นะฮะอิ่มบุญอุ่นกายน้องครั้งที่18ของสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะซึ่งปีนี้เราจะไปที่โรงเรียนบ้านขุนสาในอยู่ที่ตำบลโป่งสานะอำเภอปายซึ่งที่เนี่ยอยู่บนเขาแล้วเด็กที่เนี่ยฮะเป็นโรงเรียนใหญ่ฮะผมพูดเลยเป็นโรงเรียนใหญ่ถ้าคุณมองในอินเทอร์เน็ตอุ้ยมันเจริญคำว่าเจริญนะฮะที่ท่านเห็นน่ะมันเจริญทางสายตาทางอินเทอร์เน็ตแต่ท่านต้องไปในพื้นที่อันเนื่องมาจากว่าหนึ่งในเรื่องของเครื่องกรองน้ำหรือว่าน้ำเนี่ยเขามีปัญหามากเพราะเด็กเครื่องกรองน้ำพังแล้วเด็กเนี่ยฮะไปลองน้ำมันเป็นน้ำดอยมันเป็นน้ำสีแดงซึ่งหน้านี้น้ำใสเพราะตัวกรองมันเสียแต่เนื่องจากมันเป็นอากาศที่มันเย็นมันยังใสอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ฝนตกขึ้นมาจบเลยฮะเด็กจะดื่มน้ำไม่ได้เขาก็ขอเครื่องกรองน้ำนะฮะมาผมก็บอกว่ารับปากแล้วเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับทั้งเครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่แล้วก็เครื่องกรองน้ำเล็กให้กับเด็กมีทั้งเด็กประถมและเด็กอนุบาลอันที่สองก็คือทุกวันนี้คุณครูไม่สามารถจะทดลองวิทยาศาสตร์ได้เพราะว่าโดยปกติแล้วทางกลุ่มบริษัทอันมีชื่อเสียงของประเทศไทยนั้นทำการบริจาคและวางระบบทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็เครื่องใช้ทั้งหมดนะฮะมีทีวีขนาดใหญ่เลยโอ้เด็กดีใจมากหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป3 ปีครึ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นไปตามการเวลานะฮะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรืออะไรก็ตามเนี่ยการดูแลของเขามันหายไปผมบอกแล้วประเทศไทยมีงบสร้างไม่มีงบซ่อมเพราะฉะนั้นทุกอย่างพอพังเสร็จมันคือขยะมันคือขยะอิเล็กทรอนิกส์บนดอยเลยฮะทุกวันนี้เดี๋ยวไว้ผมจะโพสต์ลงไปให้เห็นนะว่าจอของเขาดูไม่ได้จอเป็นเส้นเด็กไม่รู้จะเรียนผ่านดาวเทียมนะฮะรับไม่ได้ฟังแต่เสียงเด็กใช้จินตนาการทั้งนั้นเลยฮะน่าสงสารมากแล้วครูทำยังไงอ่ะเด็กต้องใช้จินตนาอ๋อก็ให้เขาฟังแป๊บหนึ่งแล้วที่เหลือสอนต่อตามมีตามเกิดอุปกรณ์ไม่มีนะฮะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะขอดูแล้วกันว่ามันจะช่วยอะไรตรงไหนได้แล้วก็ส่วนในส่วนของถ้วยชามรามไหขาดฮะเด็กน้อยนะฮะ1 จาน 1 ชามกิน2 คนผมเลยบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนพอจะมีถาดหลุมนะฮะถาดหลุมแบบโละๆก็ได้แต่บนดอยเขาต้องการนะเพราะมันไม่มีงบประมาณตรงนี้จริงๆนะครับมีไฟฟ้าเข้าถึงนะอันนี้ยอมเขาเรียกว่ายอมลบในสิ่งที่ตนเองตั้งใจเพราะอิ่มบุญอุ่นไก่น้อยจะไปในที่น้ำไฟเข้าไม่ถึงแต่ที่เนี่ยมันเข้าถึงแต่เนื่องจากว่าคุณครูขอเครื่องกรองน้ำก่อนเพราะน้ำเป็นหลักปัจจัยก็เลยบอกรับปากว่าจะไปติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้แต่คราวนี้มันมีส่วนควบเข้ามาเพราะว่าพอไปเห็นสภาพแล้วโอ้โหสงสารเด็กมากท่านเชื่อไหมที่นี่มีเด็กตาย1 คนเมื่ออะไรล่ะไม่แน่ใจว่าผมจำไม่ได้ว่าเด็กหนาวหรือว่าเด็กอะไรสักอย่างหนึ่งเสียชีวิต1 คนนะฮะที่ผ่านมาแล้วมีช่างตกมาจากอาคารตาย1 คนพอไปถึงพี่เลี้ยวดูให้หนูหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวก่อนนะฮะหมอตุ๋ยพี่ไม่ใช่หมอผี นะฮะแต่พอไปมันสัมผัสไม่ได้ผมก็เลยบอกตุ๋ยว่าไม่มีพี่จับไม่ได้ก็คิดว่าเขาไม่น่าอยู่ตรงนี้แล้วเพราะมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะฮะเขาขึ้นไปซ่อมอาคารแล้วอาคารเรียนวิทยาศาสตร์คุณพาช่วยติดหน้าผา แล้วช่างไปทำอีท่าไหนไม่รู้ล่วงเหมือนไปทาสีนะฮะแล้วก็ล่วงตกมาตาย โอ้โหน่ากลัวมากผมเสร็จงานแต่งของน้องเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปสำรวจกันก็จะมีถิ่นฐานกับจอยนะแล้วก็ผม3 คนไปขับรถขึ้นไปเลยขุนสาในไปเส้นเสมิงฮะมันพาเข้าไอ้ GPS คุณอย่าไปเชื่อมันมากนะคุณดูก่อนเลยมันไปตรงไหนวะเส้นสายตรงไหนถ้าเห็นเป็นกลุ่มสีเขียวอ่อนๆแสดงว่าเป็นทุ่งนาแต่ถ้าเป็นสีเข้มแล้วก็เข้มเมื่อไหร่นะฮะแล้วเห็นเส้นประปุ๊บคุณอย่าไปตรงนั้นน่ากลัวมากเส้นดอยผมขึ้นไปโอ้โหผมว่าเสมิงเนี่ยนะมันเป็นโค้งพับตัว S เนี่ยที่นะฮะ7 ชั้นแล้วนะโค้ง7 ชั้นไปเจอที่นี่9 ชั้นเกือบ10 ชั้นท่านเชื่อไหมแล้วมันเป็นแบบชั้นสั้นๆแบบฟุบเงี้ยโอ้โหผมต้องหยุดชั้นที่7ทำใจก่อนหัวใจเต้นบบนึกในใจเอาไงวะโอ้โหคำบัดดี้เก่าซึ่งท่านบวชแล้วท่านจรบอกผมเคยถามว่าตอนนั้นที่เป็นโยมเนี่ยผมถามว่าจรขับไม่กลัวเหรอก็ไม่กลัวพี่มาไปมันเถอะมันมีทางให้ไปก็ไปชาวบ้านก็ไปได้แล้วก็ไปคำนี้มันเข้ามาในหัวผมก็มันเป็น S เนี่ยขึ้นมาแล้วจะไปถอยเหรอไม่ไปเลยก็ขึ้นต่ออีก2 พับโอ้โหทุกคนอย่างนี้แล้ว สวดมนต์พอไปถึงโรงเรียนผมนึกในใจสงสัยกูมาทางผิดแน่ๆจริงๆฮะGPS มันพาไปทางผิดเขาบอกเนี่ยตุ๋ยมาประจำที่เนี่ยเป็นปีแล้วตุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวไม่ไปอีกเลยเพราะว่ามันเป็นถนนที่ไม่มีใครเขาใช้กันพี่เลี้ยวแล้วพี่เลี้ยวมาได้ยังไงบอกมีหน้าล่ะผมจอดระหว่างทางเนี่ยผมถามอยู่3 รอบชาวบ้านมองตามประมาณว่ามึงมาไงกันเนี่ย ก็ขับขึ้นนะฮะจริงๆมันออกทางป่าแปะแป๊บเดียว2 ชั่วโมงโอ้โหไปตรงนี้เกือบ4 ชั่วโมงสุดๆนะไม่ถึง100 โล
ไปไม่ถึง100 โล4 ชั่วโมงโอ้โหเข็ดเลยฮะแต่ว่าอันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเดี๋ยวอาจจะต้องขอเดี๋ยวผมจะโพสต์รายละเอียดว่าสิ่งที่ผมจะขอนะฮะมันมีอะไรบ้างเงินสดไม่จำเป็นหรอกครับนะฮะแต่อยากได้ของมากกว่ายกเว้นว่าท่านบอกคุณเลียวไปซื้อพวกขนมนมเนยเนี้ยเอาไปให้เด็กๆเขาบอกโอเคอันเนี้ยได้เพราะว่าขนมกรุงเทพขนมอุดรกับขนมเชียงใหม่เหมือนกันฮะมันมีแมคโครมันมีอะไรเหมือนกันแต่ไอ้ที่มันไม่เหมือนกันก็คือวัสดุอะนะฮะในแบบพวกถ้วยชามทั้งหลายเนี่ยถัดหลุมอะไรพวกเนี้ยพวกแก้วนักเรียนมี150 คนฮะแล้วก็อันนี้ก็ขอวิงบอลผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ยินเสียงตรงนี้นะฮะหากท่านอยากจะช่วยเหลือเด็กๆบนดอยให้มีการศึกษาที่ดีนะฮะแล้วก็ไม่อัตคัดจนเกินไปนะก็ขอความเมตตาเนี่ยเขาจริงๆถ้าผมบอกขนาดทีวีไปอย่าบอกว่าเวอร์นะคือบริษัทนะเขาทิ้งเอาไว้ให้เนี่ยมัน55 นิ้วผมใช้คำว่าบริษัทใหญ่ไม่พูดว่าบริษัทไหนแต่พอมันเสียปุ๊บเนี่ยเขาไม่รับไงเขาไม่ส่งมันเป็นบนดอยคุณมันเหมือนกับครั้งหนึ่งที่กระทรวงพลังงานเอาโซลาร์เซลล์ไปบนดอยพร้อมกับยุคหนึ่งที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งนะตอนนี้เขากลับเข้ามาแล้วนะเขาไปตั้งโอ้โหตอนนั้นบูมมากตอนนี้นี่คือขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่อันตรายมากเพราะแบตเตอรี่พังหมดน้ำเยิ้มจนแห้งแล้วนะฮะแล้วก็ไม่มีการปรับปรุงเพราะมันไม่มีงบผมบอกแล้วประเทศไทยมีแต่งบให้ไม่มีงบซ่อมแค่นั้นเลยดังนั้นมันก็เลยเป็นขยะบนดอยแต่ว่าถ้าอันนี้ไปถามว่ามันจะเป็นขยะไหมพี่เลียวก็ต้องเอาไปไม่เป็นฮะเพราะครูเปลี่ยนระบบแต่คุณครูบอกว่าถ้าอันเนี้ยเขาลายสายไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าคือคุณครูเนี่ยนะเขาจะเอาเงินเดือนแต่ละคนเนี่ยเจียดช่วยเด็กกันโดยการไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันบ้างนะว่าอุปกรณ์ตรงไหนเพราะว่า1 ปีมันได้งบมา1 ครั้งนะฮะแล้วบางทีงบไม่ตกถึงโรงเรียนเขาก็แห้วไปพอดีงบตัวเนี้ยเป็นการระดมทุนกันของครูวดลายสายไว้ตอนนี้ยังเหลือแค่ตัวทีวีไม่จำเป็นต้อง55แต่ว่าขอใหญ่หน่อยสัก40 นิ้วก็ได้นะฮะแล้วก็เหลือท่อที่จะต้องต่อเดี๋ยวผมต้องซื้อเข้าไปนะตรงเนี้ยจะมาใช้งบวัดก็กระไรอยู่ มันเป็นงานสถานีเนาะนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับก็แจ้งทราบแล้วมันเป็นงานบุญใหญ่1 ปีมี1 ครั้งนะอิ่มบุญอุ่นกายน้องต่อไปฮะคุณผู้ฟังก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมนะแล้วผมโพสต์ลงไปในนี้นะฮะมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าภายใน2 ระยะเวลาเกือบ2 เดือนเต็มเนี่ยนะฮะหรือ50 วันเนี่ยที่ผ่านมามีคนที่ใกล้ชิดผมนะฮะล่วงโรยลงไปทีละคนเถอะทั้งหมด19 คนแล้วนะฮะมันแปลกไหมผมว่ามันแปลกมากนะครับซึ่งก็ได้คุยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนะท่านก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรารู้จักไม่รู้จักมันขึ้นอยู่กับว่าบุญเขามันมีแค่ไหนเขาเรียกสุดทางชีวิตเขาเนี่ยมันเป็นสุดคำว่าสุดทางที่บังเอิญเข้ามารู้จักกับเราแต่จุดสุดท้ายของทางชีวิตของเขาเนี่ยมันถูกกำหนดมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นจึงไม่เกี่ยวกับเราใช่ฮะผมก็มองว่าเมื่อพิจารณามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่มันรู้สึกว่าใจหายอย่างล่าสุดที่ก่อนที่ผมจะไปชัยภูมิจำได้ใช่ไหมฮะแล้วบังเอิญว่ามีบ้านของเพื่อนของหัวหน้ากลุ่มออฟโรดผมนะฮะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเขาขอความช่วยเหลือมาเพราะว่าบ้านนี้ยากจนมากแต่ว่าต้องขอบคุณสาธารณสุขเชียงใหม่นะที่เข้าไปดูแลบ้านเขาอยู่หนองหอยนะตรงบ้านเลขที่13จำได้แม่นนะครับอยู่ตรงเคหะหนองหอยนะครับก็ได้รับความทุกข์ทรมานมากเพราะว่าอยู่กัน3 คนพ่อแม่ลูกชายเนี่ยหาเลี้ยงมาแต่มาประสบเหตุ
ในส่วนของเส้นโลหิตแตกทำให้เป็นอัมพาตครึ่งซีกเพราะฉะนั้นเขาจะเดินเขาจะใช้วิธีการคลานซีกเดียวนะฮะเล่นคอมบอกเพื่อนอย่าบอกว่าเอ้ยโอ้โหป่วยแล้วยังไม่เจียมยังมีคอมพิวเตอร์ยังรวยไม่ใช่นะฮะการเล่นคอมของเขาแต่ละอันหนึ่งเนี่ยเหมือนคือการขอความช่วยเหลือแค่นั้นเลยเขาไม่ได้มานั่งคุยเอ้ยวันนี้เป็นยังไงสนุกสนานไม่ใช่ท่านอย่าเข้าใจผิดนะฮะเขามีแค่ตรงนั้นแล้วก็ดูความเป็นมาเป็นไปเขาแล้วก็จะติดต่อช่องทางไหนได้แค่นั้นเองฮะเพราะเขามีแค่มือข้างเดียวที่สามารถขยับได้อีกข้างหนึ่งไม่ได้นะฮะส่วนคุณพ่อนั้นเป็นอัลไซเมอร์ขั้นรุนแรงที่เรียกว่าจำใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งบุคคลในบ้านคุณแม่เป็นเรียกว่าเส้นเลือดในสมองตีบนะก็จะมีความหลงลืมเกิดขึ้นบ้างแต่ก็ยังคอยดูแลทั้งหมดทั้งมวลวันนั้นที่ผมไปนั้นนะน้องชัชมนก็โอนปัจจัยมาให้ผมไว้500 บาทนะก็ทำการแล้วก็จอยทำบุญไป 1,000 แต่ว่าเดี๋ยว500เนี่ยก็จะนำส่งอันนี้จะไม่ได้นำส่งนะเดี๋ยวผมต้องนำส่งนะฮะไม่ได้เพราะเป็นเงินที่เขาบริจาคมาก็ต้องนำส่งให้แล้วตรงนั้นปรากฏว่าได้ข่าวว่าเขาหนาวมากผมก็เลยเอาผ้าห่มเนี่ยไปช่วยสุดท้ายวันนั้นน่ะนะฮะเอาผ้าห่มไปวันรุ่งขึ้นได้รับทราบว่าตอน 11 โมงกว่าคนผู้เป็นพ่อนั้นเสียชีวิตฮะเสียชีวิตภายใต้ผ้าห่มสีดำที่ผมเอาไปมอบให้นะครับคือถามว่าแกหนาวใช่ไหมต้องบอกว่าหนาวไม่หนาวไม่รู้แต่รู้ว่าแกไปแบบหลับไปนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่โชคดีนะที่ไม่ทนทุกข์ทรมานนะฮะก็ตอนนี้อยู่ฟันฝ่ากัน2 คนแม่ลูกก็น่าสงสารอยู่ครับน่าสงสารนะครับพอดีน้องเขาเพิ่งส่งหมายเลขบัญชีมาเดี๋ยวผมจะโพสต์ไปว่าท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือก็ตามบัญชีนี้เลยก็เป็นบัญชีของน้องเขานะฮะผมจะกลายเป็นการจอมพลังไกลๆแล้วเนี่ย ไปมันทุกที่ต้องบอกว่าอันไหนช่วยเหลือได้ผมช่วยเหลือก่อนเพราะว่าเราถือว่าเมื่อเรามีแต่เราไม่ได้มีเยอะไงฮะเมื่อเรามีอะไรที่ช่วยได้ช่วยก่อนพระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยท่านก็พร้อมบอกขาดอะไรไหมเลี้ยวถ้าโยมเลี้ยวขาดก็บอกนะไปบิณฑบาตมาได้เนี่ยท่านจะกันอาหารพวกข้าวสารก็ท่านก็จะกันเอาไว้บอกตรงนี้มีข้าวสารที่บิณฑบาตมาจัดการรวบรวมผมก็รวบรวมมาม่ารวบรวมให้เลยอย่างน้อยมันประทังชีวิตเขาได้ฮะมันไม่ได้โหอะไรมากมายฮะน้ำแพ็คที่โยมเข้ามาถวายท่านก็สละผมก็ไปให้ท่านต่อยอดชีวิตได้อีกหลายชีวิตโดยที่ผมเป็นคนนำไปให้จบแล้วฮะนะฮะอันนี้ถึงได้บอกว่าบางคนแอนตี้การทำบุญทำไปเพื่ออะไรทำบุญเพื่อการเนี้ยฮะน้องนะครับน้องไม่รู้หรอกพระท่านเหลือใช้จริงผมก็ต้องบอกทุกวัดเนี่ยเหลือใช้แต่คำว่าเหลือใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละวัดจะจัดการอย่างไรนอกจากท่านไปเจอประสบการณ์วัดที่ไม่มีการจัดการแล้วก็พระที่นั่นกลายเป็นบุคคลคนเดียวที่ยึดทั้งหมดเป็นของกูซึ่งมันไม่มีคำว่าของกูนะแม้กระทั่งตัวกูก็ไม่ใช่ของกูตัวเราเนี่ยมันแค่มาอาศัยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแค่นั้นเองเมื่อถึงเวลามันแยกออกนี่แหละครับอันนี้ก็เลยแจ้งให้ทราบนะฮะว่าเวลาท่านทำบุญเนี่ยของทั้งหมดมันจะโดนกันเป็นจุดๆไปของใช้อันไหนที่มีผู้ประสบภัยแล้วก็กันแล้วก็เอาตรงนี้ให้อันนี้ของวัดฝายหินวัดอื่นไม่ทราบฮะนะครับต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยที่ทั้งหลวงพี่หนุ่มทั้งพระอาจารย์หรือว่าหลวงพี่โตนะฮะท่านทำแบบนี้ท่านแยกเอาไว้ให้นะครับก็เป็นอะไรที่เรียกว่าบุญต่อบุญเมื่อคุณโยมทำบุญมานะฮะพระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะการบุญตรงนี้ของคุณโยมไว้ไปต่อยอดอีก1 บุญเป็นทานไปจบฮะ3 ต่อก็เหมือนกับผู้ที่ทำอิ่มบุญอุ่นใจน้องใครที่ร่วมบุญมาเนี่ยผมก็จะจัดสรรของไว้ก่อนนะไม่ใช่เอาไปให้เขาเลยนะฮะผมบอกแล้วอิ่มบุญอุ่นใจน้องมันจะไม่เหมือนกับการรับบริจาคทั่วๆไปเวลาท่านส่งของมาเนี่ยผมจะกองไว้ก่อนเมื่อใกล้เวลาปุ๊บแยกประเภทเสร็จปุ๊บจัดเป็นชุด
แล้วเอาทั้งหมดนั้นถวายให้เป็นของสงฆ์ถูกไหมเมื่อถวายเสร็จตอนที่ท่านบริจาคมาเนี่ยท่านได้เป็นทานบารมีหนึ่งผมนำของท่านไปถวายเพื่อเป็นของของสงฆ์ท่านได้เนี่ยบุญครั้งที่สองบวกค่าตัวของสงฆ์จำได้ไหมฮะนาบุญที่ดีค่าตัวท่านจะอัพบุญของท่านก็จะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยนะเรานำถวายท่านถวายเป็นส่วนตัวเลยถ้าพระอาจารย์ท่านจะเก็บเอาไว้มันก็เรื่องของท่านนะแต่ท่านรู้วัตถุประสงค์ท่านจึงสละออกเมื่อสงฆ์สละออกของตรงนั้นเราสามารถนำไปให้บริจาคทั้งหมดทั้งมวลได้ต่อเขาเรียกเป็นทานบารมีต่อที่3ฮะมันอัพเลเวลเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นการทำบุญของอิ่มบุญอุ่นกายน้องจึงไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมโพสต์อีกทียังไม่ได้ทำอะไรผมเพิ่งกลับมาจากชัยภูมินะฮะก็จากภูเขียวนี่แหละเดี๋ยวขออนุญาตจะมาคุยเรื่องการเสียชีวิตและพิธีกรรมของอีสานที่มันแปลกๆแต่ก็มันเกิดขึ้นแล้วฮะนะครับเดี๋ยวเรามากรรมฐานกันแป๊บหนึ่งนะฮะสมาทานศีลกันก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นมานั่งพูดคุยกันแล้วก็พร้อมกับตอบคำถามซึ่งคำถามวันนี้แปลกมากวันนี้ยินดีด้วยกับกลุ่ม LGBTQ ซึ่งเป็นการจดทะเบียนสมรสวันแรกนะฮะอันนี้ตรงข้ามกับทำนะฮะ โดนัลด์ทำมันแอนตี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ไทยพยายามจะไปให้เป็นสากลแต่ทำไม่ใช่นะฮะอเมริกาตอนนี้บอกว่าประเทศฉันมีแค่2เพศเท่านั้นคือเพศหญิงกับเพศชายเพศอื่นที่ทำงานตรงนี้เอาออกให้หมดนี่เห็นไหมกลายเป็นเราพยายามเอาใจแต่ไม่ใช่ นี่เขาเรียกประเทศไทยนะฮะ เอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาในส่วนของมากรรมฐานเอาบุญกันก่อนไม่นานฮะกรรมฐานของวัดฝายหินผมขออนุญาตเป็นผู้นำนะและท่านน้อมจิตน้อมใจตามตรงไหนที่จะต้องเป็นบทสมทานศีลท่านค่อยว่าตามเดี๋ยวผมจะบอกให้ทีละสเต็ปแล้วกันเนาะขออนุญาตนะฮะสาธุสาธุสาธุชุดดำไม่เกี่ยวเดี๋ยวท่านจะสงชุดดำคือผมไปบรรยายมาก็ชุดนี้ฮะคุณผู้ฟังการปฏิบัติธรรมการถือศีลนะหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยไม่เกี่ยวกับชุดต่อให้ชุดท่านสีขาวโอ้โหเนี่ยนี่คือความบริสุทธิ์แต่ถ้าใจท่านดำนะฮะท่านมีความคดโกงชุดก็ช่วยไม่ได้มันอยู่ข้างในนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะถึงต้องบอกเลยว่าเราเกิดมาเนี่ยมันเท่ากันทั้งหมดเพียงแต่ตัวจิตของเราเนี่ยเราจะฟอกมันได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองฮะขออนุญาตนะครับสาธุสาธุโอ้ยังไม่ได้ทักทายใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะหนุ่มน้อยซอย7สวัสดีครับคุณเลียวสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาทันเนาะวันนี้มาทันนะฮะแล้วก็การาสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะฮะแล้วก็คุณน้าสวัสดีค่ะทิศเลียสวัสดีครับผมนะฮะทักทายก่อนพี่นพวรรณสวัสดีครับคุณเลียสวัสดีครับนะฮะแล้วก็คุณเกตทำบุญกับคุณเลียวไม่ต้องกังวลเลยค่ะนอกจากนี้ยังต้องลุ้นว่าจะทันไหม กลายเป็นเรื่องสนุกสนานนะทำบุญคือจริงๆมันจำเป็นนะจะต้องรีบปิดเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะเปิดรับอยู่เรื่อยๆนะอันนี้ผมต้องขอกราบขอโทษด้วยท่านใดที่พอเลยเวลาแล้วผมโอนคืนไปอาจจะทำให้ท่านเสียความรู้สึกแต่ว่ามันเป็นกติกาจริงๆนะมันต้องรักษานิดนึงอ่ะเพราะแล้วคราวนี้ท่านก็จะรู้ใช่ไหมว่าอย่าเกินเวลาเพราะถ้าเกินเวลาผมก็ไม่รับนะฮะอันนี้มันเป็นตามเหตุปัจจัยนะบางคนกลายเป็นบอกเรื่องสนุก ถ้าทำบุญกับไอ้คนเนี้ยต้องลุ้นมัน นะฮะแล้วผมก็โดนตำหนิเยอะนะหลายๆท่านประมาณว่าไม่ทันนาทีนะพอมาเจอมันขึ้นหมดเวลาแล้ว มันก็อย่างเงี้ยฮะทำบุญแต่ต้องสนุกอย่างเงี้ยมันได้บุญแล้วท่านก็เห็นว่างานสิ่งที่ท่านมอบให้แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยท่านก็จะชุ่มฉ่ำหัวใจของการทำบุญมันมีแค่นี้เองเรื่องของเรื่องแต่ที่ท่านไปทำที่อื่นนะมันไม่เห็น
แต่ท่านก็แล้วแต่โมทนาแล้วแต่มันจะเอาไปทำอะไรเรื่องมึงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่มันไม่เห็นไงความชุ่มชื่นหัวใจมันไม่มีแต่ของผมอะพอทำเดี๋ยวโพสต์ตอนนี้แล้วนะเดี๋ยวตอนที่เขามาติดเดี๋ยวผมก็จะโพสต์อีกนี่ไงหน้าต่างครบแล้วเสร็จแล้วสวยแล้วจบมันชื่นใจคนเห็นเขาก็ชื่นใจแค่นั้นนะครับต่อมาฮะพี่สุวรรณยาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะฮะแล้วก็มาถึงคุณณัฐสิทธิ์สวัสดีขอโมทนาบุญด้วยครับพี่เลียวโมทนาสาธุฮะนะครับอันนี้พี่คุณ10 September สวัสดีครับคุณเลียวสวัสดีครับผมนะฮะคือจริงบางทีผมก็ไม่ทราบหรอกใครอายุมากกว่านะฮะใช้เป็นกัลยาณมิตรหมดเลยแล้วกัน ผมก็คุณบ้างพี่บ้างน้องบ้างอะไรอย่างงี้ฮะคุณเลงสวัสดีค่ะคุณเลียวยิ่งสวยิ่งพบธรรมดาของชีวิตนะคะขอน้อมส่งทุกดวงจิตที่จากไปสู่สุคติภูมิค่ะมันใจหายคือบางทีมันพอมันเกิดกับเราเนี่ยนะฮะจำที่หลวงพี่ภัสกรพูดเล่าเรื่องผมก็จำคับคายคับคาไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเสียมุกท่าน จำได้ไหมว่าที่มีของแม่ใครสักคนหนึ่งอ่ะแล้วเสียลงแล้วก็ร้องไห้ปลอบใหญ่เลยนะฮะแล้วพอเป็นของตัวของพระรูปนี้บ้างอ่ะนะฮะโอ้การความตายเป็นเรื่องธรรมดานะฮะแล้วก็ท่านพูดอะไรเนี่ยนั่นแม่มึงไม่ใช่แม่กูนะผมจำที่มาที่ไปไม่ได้นะเดี๋ยวกลับไปฟังใหม่นะฮะคุณเกศสวัสดีครับคุณเลียวเมื่อกี้ทักแล้วครับนะฮะก็มาถึงพี่นพวรรณเราก็ทักกันแล้วเนาะพี่สุวรรณยาเรียบร้อยแล้วนะคุณบูสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีครับนะฮะ อุ้ยตายแล้วเลียวมีวอแหวนด้วยนะถ้าขาดวอแหวนมันกลายเป็นอีกเรื่องเลยนะ พร้อมเนาะขออนุญาตนะครับก็คือการขึ้นกรรมฐานก็คือการอธิษฐานแหละก็คือครอบไว้ก่อนเราไม่รู้หรอกว่าใครเก่งหรือไม่เก่งอะไรยังไงเพียงแต่ว่าเวลาจิตของเรามันนิ่งมันมีบางสิ่งรบกวนอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเรามีเท้าทั้ง4ทิศเนี่ยคอยกลุ่มนะคอยตบให้ตัวจิตอยู่กับเราแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมันคือกุศโลบายนั่นแหละนะฮะถ้าพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์เราจะไม่เอาความที่จะต้องเชื่อ100%เอามาปนอยู่กับหลักตรงนี้แต่เราต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ควบคู่กันไปด้วยมันมีทั้งหลักการและเหตุผลนะฮะเอามาครอบเอาไว้เพราะบางทีผมก็จริงๆก็ไม่อยากจะหาหลักวิทยาศาสตร์มากมายอยากจะพูดออกไปเลยในสิ่งที่เราพบเจอแต่บางทีไม่ได้ไงมันก็ต้องมีอะไรมาบ้างนะฮะขออนุญาตนะครับ เป็นตัวแทนนะครับสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมันจติสังราชาทัตรัตโธปัสสาสติคัตถพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวธัมมานามหพลายทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัทธิโนโมธัมมานาทังสุทากินันจติสังราชาวิลุนโหตัปปัสสาสติอุมภาทานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวธัมมานามหพลายทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัทธิโนโมธัมมานาทังสุปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวธัมมานามหพลายทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัทธิโนโมธัมมานาทังสุอุตรัญจเทียสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวธัมมานามหพลายทิมันโตชุติมันโตวันโตยสัทธิโนโมธัมมานาทังสุปุริมาทิสังฆตตาระโททักขิเนนาวิรุหโก
ปาชิเมนาวิรูปาโคกุเวโรตรังทีสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสาทันทัลลมานาทังสุสักเคกาเมจรูเปคิริสิคารตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวตุมหิเคเตอุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอยัมพัทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพัทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพัทันตาต่อไปเป็นการสมทานศีลนะฮะว่าพร้อมๆว่าตามแล้วกันนะครับพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อสองไม่ลักทรัพย์ศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อสี่ไม่พูดเท็จศีลข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีฮิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์สาเทโวผู้เข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออดโทษลดกรรมที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในช่วงวันนี้ลงในฉับพลันและขอให้กรรมดีที่ข้าพเจ้าหรือเหล่ากัลยาณมิตรได้ทำไว้นั้นขอจงมาแทรกส่งผลบุญนี้ให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขและประสบผลสำเร็จตลอดไปเทินสาธุสาธุสาธุต่อไปเป็นบทกรรมฐานนะฮะอันนี้ ว่าตามเนาะ อิมังวิปัสสนากรรมฐานังปูเชมิทุติยัมปิอิมังวิปัสสนากรรมฐานังปูเชมิตาติยัมปิอิมังวิปัสสนากรรมฐานังปูเชมิเอาล่ะต่อไปนะฮะก็เป็นการนั่งกรรมฐานก็คือนั่งสมาธิก่อนนะก็คือนั่งสมาธินั่นแหละโดยที่ท่านกำหนดลมหายใจเข้าออกนะใช้สติตามลมหายใจไปนะนั่นคือง่ายๆน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะฮะก็คือสูดหายใจเข้าไปลึกๆนะครับไอตอนที่สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆให้สังเกตว่าลมหายใจมันลึกแค่ไหนให้ไปถึงสะดือให้ได้แล้วกันนะฮะหรือว่าจะต่ำลงไปอีกเรียกเป็นท้องน้อยก็ได้ยิ่งลึกยิ่งดีแล้วก็ผ่อนออกมาเวลาผ่อนออกมาเนี่ยให้สติตามลมหายใจจนกว่ามันจะผ่อนออกรูจมูกแล้วก็ลมหายใจเข้าอีกก็ตามมันไปเอาแค่นี้ฮะท่านจะท่องพุทโธก็ได้นะมะพะทะก็ได้หรือไม่ต้องท่องอะไรเลยก็ได้นะให้แค่จับนะฮะให้จับลมหายใจก็พอถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ให้นั่งในท่าที่สบายสิ่งใดก็ตามที่ผ่านมานะในช่วงเวลานี้กว่าจะถึงช่วงเวลาณตรงที่เรากำลังจะนั่งอยู่มันมีความเครียดเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเกิดสภาวะตรงนั้นขอให้วางไว้ก่อนทิ้งมันไปทิ้งขยะอารมณ์นี้ไปก่อนอะไรที่ต้องคิดต่อไปเบื้องหน้าก็ทิ้งมันไปก่อนขอให้อยู่กับปัจจุบันนะฮะอยู่กับลมหายใจนะถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยๆหลับตาลงแล้วก็สูดหายใจลึกๆนะฮะค่อยๆผ่อนออกนะโดยเอาสติตามลมหายใจไปนะเนื่องจากว่า
เป็นช่วงเวลาของการจัดรายการวิทยุนะตรงนี้ก็ขออนุญาตนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเดดแอร์ไปก็ขออนุญาตช่วงนี้เป็นการพูดทำไปในตัวก่อนที่จะถอนสมาธิกันนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำสมาธิแล้วเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ยากเย็นหรอกเพียงแต่ความยากเย็นมันเกิดขึ้นเพราะใจเรายากเย็นอะไรล่ะที่ทำให้ใจเรามันยากเย็นนั่นก็เพราะว่าใจเราขาดความพยายามนั่นเองหากเรามีความตั้งใจมีความพยายามในการที่เราจะนั่งสมาธินั้นนะจิตของเราก็สามารถตามลมหายใจได้ตลอดเวลาตามไปเวลาหายใจเข้าเวลาหายใจออกลากยาวๆจิตเราก็ตามไปไอ้ช่วงเวลาที่ตามนั้นเองเนี่ยไม่ว่าจะตามเข้าหรือตามออกท่านเคยสังเกตไหมว่าเรานั้นจิตของเรานั้นมิได้วอกแวกเลยเพราะจิตของเรามัวแต่ตามลมหายใจมัวแต่ตามแล้วก็ตามแล้วก็ตามสภาวะนี้นี่เองเนี่ยฮะมันจึงเกิดเป็นสภาวะที่จิตของเรานั้นนิ่งอยู่มิได้ไปไหนมิได้เคลื่อนไปไหนนอกจากมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่เป็นแวดล้อมนั้นมากระตุ้นจิตแล้วก็จะคล้อยไปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิมก็มาตามลมหายใจนี่แหละความละเอียดของหน้าที่เพียงแค่เรามีความตั้งใจจิตของเราที่บอกไว้ว่ามันทำไม่ได้คำนี้จะไม่มีเพราะฉะนั้นหน้าที่ของจิตเราจริงๆเนี่ยแท้เดิมทีแล้วเนี่ยมันคือความว่างความนิ่งถามว่าคิดไหมมันมีความคิดอยู่แล้วแต่เราพยายามจะไม่ให้มันคิดอยากให้จิตนั้นเป็นจิตเดิมทีเดิมแท้ตั้งแต่ออกแต่อ้อนแต่ออกมาจากครรภ์แม่เลยที่ออกมาจากท้องปุ๊บเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรต้องให้คิดไงเด็กทารกเมื่อไม่มีเรื่องให้คิดเพราะตาไม่ได้เห็นหูไม่ได้ยินปากพูดไม่ได้จิตเขาจึงว่างสังเกตไหมตาทารกทำไมจึงใสเพราะตานั้นยังไม่เผชิญกับโลกียะคำว่าโลกีนั่นหมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งดีและร้ายบนโลกใบนี้มันสั่งสมเข้าไปในดวงจิตเมื่อเด็กคนนั้นค่อยๆเติบโตท่านสังเกตไหมว่าสายตาที่ใสๆนั้นเริ่มหายไปกลายเป็นความขุ่นมัวดวงตาที่ขุ่นมัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่บ่งบอกเลยว่าเป็นดวงจิตที่สะสมเรื่องราวของความเครียดเรื่องราวของกิเลสเรื่องราวของกามทั้งหมดทั้งมวลนั้นเอาไว้ในจิตมันเยอะ Data ทั้งหมดที่รับมานั้นมันจึงหักกลบลบความดีที่จิตของเรานั้นเคยเป็นจิตอันบริสุทธิ์หมดเรียบร้อยแล้วดังนั้นการทำสมาธิการทำวิปัสสนาการทำกรรมฐานนั้นคือการค่อยๆฟอกจิตนั้นให้กลับมาอยู่ในสภาวะดั้งเดิมให้ได้เมื่อดั้งเดิมเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละนิพพานเกิดนิพพานไม่ใช่คือการตายหรือการไม่เกิดสิ่งที่มันไม่เกิดที่เราเรียกว่านิพพานคือกิเลสไม่มีทุกอย่างนั้นหมดแล้วรับรู้หมดแล้วรู้แล้วตัดแล้วรู้แล้วไม่เก็บแล้วนั่นแหละฮะนิพพานเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะถึงได้บอกว่านิพพานได้ในชาตินี้เพียงแต่เราน่ะทำได้หรือเปล่าพอทุกอย่างนั้นมันเป็นอาสวะมันหมดสิ้นในเรื่องของกิเลสแล้วความไม่เกิดมันจึงเกิดขึ้นได้ไงก็ในเมื่อเรายังมีกรรมอยู่จริงเหรอทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนั่นเป็นเพราะว่าท่านคิดไปเองกรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้นท่านโดนพิจารณาหมดแล้วเพราะมันเป็นอาสวะแล้วมันไม่มีข้อข้องใจอะไรใดๆแล้วบนโลกใบนี้เมื่อจิตบริสุทธิ์นั้นกลับมาเหมือนเดิมสิ้นทุกสิ่งสิ้นสงสัยแล้วเวลาตายลงปุ๊บเนี่ยก็จิตมันไม่มีพะวงแล้วไงในเมื่อมันไม่มีพะวงแล้วทั้งหมดทั้งมวลจึงดับไปนิพพานฮะเราสามารถทำได้ไหมต้องทำได้สิเพราะเราฝึกกันมาแล้วนะฮะอย่าให้ครึ่งกลางๆเนาะก็ขอให้สุดท้ายนี้ก่อนที่จะถอนสมาธิก็ขอให้ทุกท่านนั้นนะได้ประสบพบเจอในหนทางพระนิพพานโดยเร็ววันเนาะเอาละตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรเนาะ3 นาทีพอสมควรค่อยๆถอนเนาะถอนสมาธินะค่อยๆขยับแข้งขยับขาขยับแข้งขยับขานะฮะค่อยๆขยับตัวเล็กน้อยค่อยๆลืมเปลือกตานะค่อยๆเปิดเปลือกตาทีละช้าๆอย่าพูดพลาดนะฮะก็
เห็นไหมไม่ได้ยากนะในเรื่องของการทำวิปัสสนาแป๊บๆแต่ท่านน่ะเคลียร์จิตของท่านได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเลยนะเมื่อเคลียร์จิตได้เร็วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะมีคำตอบเข้าไปข้างในเนี่ยทันทีทันใดว่าอ้อวิธีนี้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำสมาธิหรือว่าการนั่งสมาธินั้นนะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งกับพี่เลียวหรือว่าไปนั่งกับวัดไหนหรือนั่งกับครูบาอาจารย์ท่านใดไม่ใช่นะฮะท่านไปแต่ละที่ถูกแล้วก็ท่านลองดูแบบคฤหัสถ์อย่างผมกลายเป็นคฤหัสถ์ก็ลองดูแบบที่ผมแนะนำหรืออันนี้หมายถึงว่าให้ท่านเปิดใจกว้างนะแล้วลองดูอ๋อไอเด็กคนนี้ที่มันบอกว่าเอ้ยมันนั่งได้นิ่งมากลองถามเด็กมันหน่อยคือท่านอย่าเอาคำว่าเด็กผู้ใหญ่มาเกี่ยวนะถ้าท่านเอาตัวเนี้ยคำว่าประสบการณ์หรือคำว่าฉันฝึกมาก่อนแต่ท่านไม่ก้าวหน้าท่านเข้าใจใช่ไหมฮะในเมื่อเราทำแล้วมันไม่ก้าวหน้าแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างลองฟังมุมมองไอ้เด็กรุ่นใหม่สิมันทำแล้วลองฟังท่านเปิดใจฟังเขาและพอเขาอธิบายอ๋อผมก็นั่งธรรมดาฮะก็ปล่อยใจไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเลยแสดงว่าเด็กคนนี้เขารู้จักปล่อยวางให้จิตมันไปของมันไม่ฝืนแต่ทำไมเด็กมันก้าวหน้าแล้วเราไม่ก้าวหน้าเอามาปรับใช้เขาเรียกว่าหาสไตล์ของตัวเองฮะท่านเชื่อไหมแนวที่ผมสอนอยู่ก็แบบนี้แนววัดท่าสูงก็แบบนี้แนวธรรมกายก็แบบนี้แนวที่ท่านแต่ละท่านไปฝึกก็แต่ละแบบแต่ท่านเชื่อไหมว่าทั้งหมดเมื่อเอามารวมกันแล้วก็มาดัดแปลงเป็นของท่านเนี่ยมันได้เป็นล้านใช้คำว่าเป็นล้านวิธีแล้วกันไม่เกินความจริงนะคำว่าล้านวิธีเพราะแต่ละคนมันจับมาทีละนิดเศษเสี้ยววินาทีของอารมณ์ไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นความชอบเนี่ยมันแล้วแต่บุคคลเอามาดัดแปลงแค่นั้นเองในเรื่องของสมาธินะครับเห็นไหมได้บุญโดยไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยแผ่เมตตากันเนาะพนมมือ สาธุนะครับสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชชาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชะที่เกิดเป็นอันทชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอากุศลและผลบุญให้ทั่วทุกตัวสัตว์เทินสาธุเนาะก็ก่อนที่หลายๆท่านจะต้องขอตัวไปนอนเราก็ต้องมาทำความเข้าใจไม่ใช่ขอไปมารับพรกันก่อนเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็ น้อมรับพรเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุรสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกพลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัฏฐวาอเนการตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาพังโสถีภคยาสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตสาธุสาธุสาธุเอาเนาะนะฮะ ก็ถือได้ว่าจบแล้วในวันนี้เอาแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้มันเป็นอะไรที่แปลกมากมันเป็นวัฒนธรรมอีสานแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอีสานทั้งหมดทั้งมวลว่าที่ผมไปประสบพบเจอคือที่ชัยภูมินี่แหละที่ภูเขียวนะฮะคือที่นี่สวดเร็วมากงานพี่ชายผมนะซึ่งเป็นผู้อำนวยการเทคนิคเยอะมากไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่แต่รู้ว่าตอนที่เขาไปเป็นที่คลองใหญ่ใช่ไหมน่าจะใช่คลองใหญ่จังหวัดตราดเนาะขอให้บ้านไร่หรือบ่อไร่บ้านไร่สิที่จังหวัดตราดนั้นนะฮะก็ผมก็จะเอาข้าวของไปช่วยโรงเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบแกนะค่อนข้างจะอัตคัดก็ไปช่วยเพราะแกขอมาเพราะรู้ว่าผมชอบทำเรื่องราวประเภทนี้เอาของไปมอบให้กับโรงเรียนนะก็เป็นอะไรที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลยฮะสายคุณพ่อนะ แล้วคราวนี้เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าให้ท่านจำไว้นะว่าคือพี่ผมเนี่ยเป็นโรคเลือดอยู่แล้วนะฮะและปรากฏว่ามันเป็นงูสวัสดท่านดูคือหลายๆคนที่เป็นงูสวัสดเนี่ยอย่างผมก็เคยเป็นงูสวัสดสมัยมัธยมเลยมันขึ้นเลยข้างตัวนะฮะก็ได้รับคำขู่มากมายว่าเฮ้ยถ้าเป็นโรคงูสวัสดเนี่ยอย่าให้มันเป็นรอบตัวถ้าข้ามกระดูกสันหลังเมื่อไหร่ตายทันทีกลัวมากตอนเป็นเด็กๆก็เลยพยายามรักษาก็แต่ละวิธีก็เป็นวิธีโบราณเนาะใช้น้ำซาวข้าวใช่ไหมฮะแล้วก็อะไรหลายอย่างแล้วก็รวมถึงเสลดพังพรเยอะแยะไปหมดเหล้าขาวมาโปะจนมันหายอ่ะแต่ว่าก็กินยาไปด้วยนะฮะไม่ได้ไปอะไรมากมายหมายถึงว่ากินยาแก้อักเสบอะไรพวกนี้ก็หายแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับภูมิปัญญาไทยทุกคนจะไปหาหมอแผนปัจจุบันถามว่าดีไหมดีฮะดีนะแล้วคราวนี้ก็คือว่าผมไม่รู้ว่าเขารักษาแบบไหนอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเพราะตัวคนไข้พี่ชายผมด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ปรากฏว่าเขาบอกงูสวัสดมันขึ้นสมองผมก็ฮะงูสวัสดขึ้นสมองเหรอเฮ้ยโอ้โหผมเกาหัวไหล่ตลบเลยมันเป็นไปได้เหรอแต่อาจจะเป็นไปได้ไงแต่ผมก็สงสัยว่าสมัยที่ผมเป็นเด็กๆงูสวัสดนานมากกว่าจะมีคนตาย1 คนเพราะมันใช้ยาแบบภูมิปัญญาไทยในการพอกตุ้ลุงโตก็เป็นตอนนี้นะฮะแผลข้างนอกท่านหายแต่แผลข้างในท่านยังไม่หายผมก็จำได้ว่าไอ้ตอนที่เราเป็นงูสวัสดเนี่ยคุณย่ารักษาให้แล้วก็ให้กินอาหารแบบจำกัดนะไม่ใช่กินทั่วไปนะไม่ได้นะฮะจนกว่ามันจะหายก็หายจริงๆนะแล้วมันเป็นอะไรที่คือก็เลยมันมีความสงสัยเกิดขึ้นฮะคราวนี้ไอ้นั่นมันไม่เท่าไหร่ซึ่งใจหายมากตอนที่พี่รู้ข่าวว่าพี่เสียชีวิตปุ๊บสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ผมเล่าต่อไปนี้อย่าเชื่อนะฮะให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังเรื่องราวประเภทนี้ข้อสำคัญอยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นนิยายนะฮะเพราะว่า
พี่มาหาผม พี่ชายที่ตายเลยมาหาผม ก็พูดอย่างไม่อายปากฮะเขาเรียกว่าถ้าสมมุติว่าผมเป็นพระเนี่ย สิ่งที่ผมพูดบางคนบอกว่าเฮ้ยอวดอุตริหรือเปล่าคำว่าอุตริเนี่ยนะฮะไปตีความใหม่ ตอนนี้ตีความเกี่ยวกับพระสงฆ์มั่วไปหมดเลยครับอวดอุตรินะฮะหมายถึงว่าอวดว่าข้าเป็นพระโสดาบันอวดว่าข้าเป็นพระสกิทาอวดว่าข้าเป็นอนาคาและอวดว่าข้าคืออรหันต์4อย่างเท่านั้นเนี่ยฮะที่คนเราเนี่ยทำไม่ได้แต่ท่านบอกว่าท่านเป็นไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยอวดอุตริแต่ถ้าอวดเป็นผู้วิเศษอะไรก็ตามแม้กระทั่งการใบ้หวยเนี่ยไอ้นี่อวดอุตริอะไรก็ตามที่โยมทำได้และพระทำตรงเนี้ยแค่สังฆาทิเศษนะฮะไม่ถึงกับอวดอุตริเพราะโยมทำได้ไงแต่ถ้าอะไรที่โยมทำไม่ได้แล้วบอกว่าข้าอย่างข้าเหาะได้นะเว้ยอะไรเงี้ยไอเนี้ยอวดอุตริเพราะคนทั่วไปเขาไม่ทำกันแต่กรณีตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าพี่เขามาหาแล้วเขามาพูดอะไรหลายอย่างมากซึ่งผมก็บอกวันที่เขาอยู่ ICU ที่โรงพยาบาลชุมแพนะฮะผมก็บอกเลยว่ารู้แล้วว่าผมเขียนไปในไลน์เลยอยู่เครื่องนี้นะฮะผมก็บอกว่าพี่ พี่เขาไม่อยู่แล้วนะตอนเนี้ยจิตของเขาเนี่ยอยู่ข้างอยู่ตรงล่างเขากำลังงงอยู่งงคุณจำคำว่างงไว้ให้ดีนะฮะเพราะผมก็ต้องอธิบายต่อไปว่าอะไรคือคำว่างงนะฮะมันเหมือนกับคุณหลงทางอะนะวันนี้คุณมีประสบการณ์ทุกอย่างเต็มที่แต่บังเอิญนะฮะถ้าคุณเป็นเหมือนไอ้แบร์กิลที่เอาคุณไปปล่อยในป่าแล้วขับรถหนีเลยนั่นแหละอารมณ์นั้นเลยฉันจะไปทางไหนดีจะไปทางนี้จะมีบ้านคนไหมวะอะไรอย่างเงี้ยฮะคำว่างงของวิญญาณเหมือนกันนั่นคือคุณต้องคลำทางใหม่ผมก็เลยต้องบอกว่าเนี่ยตอนนี้พี่เขาอยู่ตรงนี้นะเขายืนอยู่แต่บังเอิญว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะฮะผมเองเนี่ยเมื่อก่อนนี้จะเที่ยวไร่เที่ยวคือวัดเขาประตูชุมพลนะที่พี่เอกสรพงษ์เป็นโยมอุปถากมีวัดเดียวที่ทุ่งกระเจียวเทพสถิตอยู่และแม่ชีอ่ะนะฮะผมมีแม่ชีหนึ่งท่านแล้วก็แม่ชีย่าบวชอยู่ที่นั่นแล้วก็ตายที่นั่นแล้วก็เผาที่นั่นนะหนึ่งในนั้นก็มีแม่ชีซึ่งเป็นแม่พี่เขาเนี่ยณตรงนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าในฝันแล้วกันในฝันผมอะแม่ชีมารอรับแม่ชีมาแต่ยังไม่รับแม่ชีบอกว่าออกมารอรับซึ่งผมถามว่าแม่บอกแม่ชีมาทำไมมารอรับเก็ตผมรู้แล้วผมก็พิมพ์ไปในไลน์ก็บอกพี่ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นพี่สาวของทีก็พิมพ์ไปบอกพี่นุชพี่เขายังอยู่ข้างๆนะไม่ได้ไปไหนแต่เขารอก็ในใจผมรู้แล้วว่าประมาณไหนเสร็จปุ๊บก็พอรับรู้แล้วก็เป็นอันแค่รู้กันพออีกวันหนึ่งซึ่งผมอะตีรถเพราะผมรู้ว่าไม่น่าจะทันคือกะว่าจะผมเป็นคนที่ไม่ขับรถกลางคืนก็เลยไม่ขับคืนวันพฤหัสยังไม่ขับไปจนกระทั่งเช้าของวันศุกร์เลยขับรถตีไปเลยไปชุมแพก็ออกไปปกติเนี่ยโอ้เหยียบไม่เคยเหยียบรถข้ามเขาขนาดนี้เพราะผมเป็นคนที่ถนอมรถมากจะไป90ไม่เหยียบเลยเพราะว่ามันถึงเวลาของเขาเรารู้อยู่แล้วว่าถึงเวลาพอ11 โมงกว่านะฮะก็จริงๆมันไม่มีผมไม่รู้วิธีเวลาตายเขาประมาณสักบ่าย2ผมถึงโนนไทยรู้สึกจะเป็นชาติการโนนไทยนะฮะผมถึงโนนไทยแล้วจะขึ้นจะถึงทุ่งแสลงหลวงแล้วมันข้ามไปแล้วโทรศัพท์มาบอกว่าพี่ก็ไปแล้วนะตั้งแต่11 โมงรู้แล้วนะฮะไหนขอดูรูปนี้ก็ผมก็เลยกดไลน์แกก็ส่งภาพหน้าอย่าให้โรงพยาบาลฉีดยานะแกก็งงคนที่อยู่ที่โรงพยาบาล
นะที่รับศพก็งงคืออย่างนี้ฮะคุณผู้ฟังเรื่องของเรื่องก็คือว่าผมขออภัยด้วยฮะสถานพยาบาลทุกที่นะแล้วก็น้องๆกู้ภัยทุกๆคนถ้าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้อาจจะไปอาจจะไม่ใช่นะต้องขอด้วยความเคารพนะฮะคุณผู้ฟังพอตายลงผมบอกอย่าให้เขาฉีดฟอร์มาลีนเพราะการฉีดฟอร์มาลีนเนี่ยคุณจะเสียประมาณ 2,500 ค่าน้ำยาฟอร์มาลีนถามว่าจำเป็นไหมฮะถ้าใครบอกจำเป็นผมถามจำเป็นเพราะอะไรอ๋อรักษาศพก็ทุกวันนี้มันเป็นโรงเย็นอะทำไมต้องฉีดฟอร์มาลีนเพราะไม่งั้นเนื้อหมูต้องฉีดฟอร์มาลีนไหมล่ะแช่ช่องเย็นเนี่ยแค่นั้นเลยฮะดีเทลมีแค่นี้ฮะเพราะปัจจุบันมันใช้โรงเย็นกันแล้วอ๋อช่วงที่ระหว่างเดินทางเนี่ยไปที่วัดเนี่ยมันต้องไปโดนความร้อนเดี๋ยวศพจริงเหรอไอ้ที่โดนยิงตายทิ้งกันเป็นชั่วโมงก็8-9 ชั่วโมงไม่เห็นมันเน่าคือบางทีเขาจะใช้ในช่วงของญาติมันเตรียมตัวไม่ทันเพราะว่าคนเนี่ยมันตายทั้งคนใช้จุดเดียวครับที่เป็นช่องว่างของดวงจิตของเราเนี่ยต้องฉีดมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมอันนี้ขออโหสิขออภัยนะถ้าสิ่งที่ผมพูดมันผิดพลาดไปนะฮะอาจจะไม่ใช่หรืออาจจะใช่ก็ได้นะเพียงแต่ว่าสำหรับผมจะบอกญาติเสมอแต่บังเอิญไม่ทันบอกช้าไปแล้วน้องก็ฉีดไปแล้วก็เรียบร้อยก็ต้องปล่อยเพราะการฉีดฟอร์มาลีนเนี่ยเวลาเผาเนี่ยคุณจะแสบตาแสบจมูกมากแล้วมันก็ไม่มีความจำเป็นไงฮะนะฮะเพราะฉะนั้นศพปัจจุบันโอกาสฟื้นมาอีกทีไม่มีฮะเพราะฉีดฟอร์มาลีนนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับพอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บไปถึงที่พักพอถึงทุ่งแสลงหลวงเนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋อตอนนี้เดี๋ยวน้องไปที่ภูเขียวเลยนะเดี๋ยวเขาจะเอาร่างไปไว้ที่นั่นผมก็ไปเสร็จปุ๊บไม่ทันรดน้ำก็อยู่ในโรงแล้วผมก็เดินไปเคาะโรงเลยมาแล้วนะไม่ทัน แต่ไอเราเห็นแล้วล่ะว่าก็อยู่ตรงนั้นนะจริงๆมันไม่ได้มีเขาคนเดียวไงแต่เพียงแต่ว่าเราโฟกัสที่ญาติเราท่านต้องจำไว้อย่างนะไอ้ที่อยู่บริเวณวัดเนี่ยมันมีทั้งยังอยู่แล้วก็ไม่อยู่แล้วก็มีนะฮะพอเบสเสร็จคืนนั้นนะฮะคืนแรกเลยเอาละมาแล้วผมนอนดิ้นมากเพราะมันเป็นรู้ตัวเองว่านอนดิ้นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขามาหาแล้วก็มาอธิบายให้ฟังเข้าใจเลยว่าเขาอธิบายเรื่องมีคนแช่งเขาเยอะแล้วก็พูดถึงเรื่องหนี้สินแต่ผมพอรุ่งเช้าผมก็รีบไปบอกพี่เขานะฮะบอกว่ามาหาแล้วนะพี่มาหาแล้วก็บอกในเรื่องของเขาถูกคนแช่งเยอะใช่ไหมแกก็ยอมรับว่าใช่เพราะพี่ผมคนเนี้ยเขามีหลายบ้านมีโรคหลายใบนะฮะแต่คำว่าหนี้สินผมไม่แน่ใจเพราะว่าโอ้โหรถเขาเยอะเหลือเกินบ้านหลายหลังเลยเกินจึงเก็บไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่เลยไม่พูดเรื่องหนี้สินจนกระทั่งวันสุดท้ายเนี่ยก่อนจะเผาเนี่ยเริ่มเฉลยขึ้นมาทีละนิดว่ามันมีหนี้โผล่ขึ้นมาผมว่าแล้วทำไมวันนั้นกูไม่พูดวะ เพราะเขาสั่งให้พูดด้วยเรื่องหนี้สินผมก็เลยบอกไปแต่พี่สาวผมก็เฉยๆนะฮะคือเรื่องมันแปลกๆเยอะแล้วพิธีกรรมของเขาเนี่ยอันนี้ฟังหูไว้หูนะที่ผมบอกเอาไว้ว่าผมได้เจอกับพี่ชายผมในฝันนะครับพอทุกสิ่งอันนะฮะแล้วก็พอถึงช่วงของที่นี่เขาเผาเขาสวดเร็วมาก6 โมงสวดพระมา6 โมงสวด6:15 6:20จบสวด20 นาทีถวายสังฆทานถวายแต่พอซองปัจจัยอันนี้หามากซองปัจจัยผมตกใจมากพิธีกรรมของที่ภูเขียวเขาจะแจกซองฮะซองขาวเนี่ยแจกก่อนเข้างานนะผมไม่รู้แจกทำไมวะ พอถึงช่วงที่มคณายกบอกอ้าว
ขอเชิญคุณนี้คุณนี้คุณนี้เอาแล้วท่านใดที่ถือซองเอาไว้ก็ขอเชิญถวายจตุปัจจัยทุกคนกรูเข้าไปใส่วางใส่แล้วเฮ้ยทำไมเขาไม่จัดให้มันเป็นระเบียบแล้วก็ทีเดียวทำไมทุกคนต้องเอาไปใส่คือมันไม่มีความหมายอ่ะอันนี้ท่านเข้าใจใช่ไหมฮะมันความเป็นระเบียบไม่มีอันนี้สองนะอันที่สามที่ผมสงสัยมากก็คือการเอาเสื้อผ้าของผู้วายชนทั้งหมดเลยอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้ของผู้วายชนก็คือคนตายอ่ะเอามาเพื่อเอามาทำพิธีผมก็เลยถามว่าทำพิธีอะไรกันเหรออ๋อเนี่ยพอดีทางวัดไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพระหรือว่าเป็นฆราวาสที่บอกให้เอาตรงนี้ไปทำพิธีหรือว่าหมอผีของเขาไม่รู้นะฮะเอาไปทำพิธีเพื่อที่จะคนตายจะได้มีของข้าวของใช้ช่วยพาไปเจอหน่อยได้ไหมผมบอกช่วยพาผมไปเจอหน่อยได้ไหมผมจะถามหน่อยว่ามันทำได้จริงเหรอผมเป็นนักสงสัยซึ่งผมรู้คำตอบแล้วว่ามันไม่ได้ไงเพียงแต่มันเป็นข้ออ้างอะไรหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพราะเรารับรู้คือเขาน้อยคนที่จะรู้ว่าผมอะตายแล้วฟื้นแล้วเคยเผชิญกับไอ้โรคหลังความตายมาแล้วเรารู้ว่าอะไรที่มันทำให้คนตายได้แล้วคนตายต่อให้ทำในขณะที่คนเป็นทำแล้วคนตายไม่ได้เราก็รู้มาหมดแล้วไงผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยไอ้แบบของอีสานเนี่ยมันได้จริงเหรอวะผมก็บอกไปอย่างเงี้ยไม่มีใครตอบผมได้สักคนก็เพราะมันไม่ได้ไงนะฮะแล้วก็ไอ้ที่บอกต้องเผาเสื้ออะไรเนี้ยเพราะเผาทำไมนี่ถ้าเป็นหลวงปู่มั่นเนี่ยโดนด่ามันหมดแล้วเสื้อผ้าดีๆนู่นน่ะเอาไปทำหุ่นไล่กาก็ได้หรือนู่นน่ะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อแก่แม่เฒ่าทั้งหลายเนี่ยเขา เสื้อเชิ้ตดีก็เอาไปให้เขาใส่อากาศหนาวๆเยอะแยะคนจรเยอะแยะนะเอามาเผาเพื่อเขาจะได้มีใส่ เดี๋ยวนะมึงไปเปิดโรงเลยจริงๆนะคือถ้าผมเจอประเภทนี้ผมมึงไปเปิดโรงดูตอนนี้เขามีใส่ไหมในโรงทั้งบอกว่าในโรงศพเนี่ยเขาไม่มีเสื้อใส่แล้วเผาเนี่ยเขาได้ใส่โมแหละผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆ นะเพราะฉะนั้นพ่อหนานที่ไหนก็ตามเนี่ยฮะเวลาทำพิธีอย่าเชิญเลียวไปอย่าเชิญเลียวไปดูนะฮะทั่วประเทศเลยเพราะว่าถ้าท่านตอบคำถามผมไม่ได้ผมด่านะเพราะฉะนั้นมันของบางอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าผมลบหลู่นะเพียงแต่ว่าต้องลบความคิดที่ท่านเรียนมาแล้วมันเรียนผิดไงเพราะผมรู้ว่าไอ้หลังความตายเนี่ยอะไรบ้างที่มันได้บุญเวลาท่านถวายเลยเนี่ยท่านถวายอย่างสุดจิตสุดใจแล้วไม่มีข้อแม้มันได้บุญแต่สิ่งที่ท่านทำท่านรู้อยู่แล้วว่ามันได้ไม่ได้แค่นั้นครูบาอาจารย์ท่านใดที่บอกว่าได้ผมอยากรู้แค่นั้นเพราะผมเรียนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวททั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่มีนะต้องทำไอ้ตรงนี้แล้ววิญญาณต้องได้ไม่มี ผมกล้าท้าเอาจริงๆไม่ใช่ว่าผมเป็นหมอปลาแต่ว่ามันไม่มีไงนะทั้ง3เวทเลยของพราหมณ์เนี่ยไม่มีนะฮะในพระไตรปิฎกก็ไม่มีนะฮะท่านบอกเดี๋ยวท่านก็จะบอกมันเป็นของความเชื่อแบบนี้มันคือความเชื่อท่านพูดเองไงมันคือความเชื่อแต่มันไม่สามารถไงแค่นั้นเรื่องของเรื่องคนใดที่แล้วใครที่เป็นเหยื่อฮะคนที่เป็นเหยื่อและเป็นทาสคือเจ้าภาพลูกเจ้าภาพต้องจ่ายเนี่ยเป็นเหยื่อความเชื่อเป็นเหยื่อที่ระวังเป็นเหยื่อความเชื่อแล้วการข่มขู่เยอะมากฮะเยอะมากผมบอกเลยทั้งประเทศไทยอ่ะทุกพิธีกรรมมันโดนผูกด้วยเงินทองหมดเลยนะฮะจากเงินที่ต้องใส่ปากที่เป็นกุศโลบายว่าแม้มั่งมีแค่ไหนบาทเดียวก็เอาไปไม่ได้บัดนี้ไม่ใช่นะฮะบัดนี้ไม่ใช่ไม่มีเงินในปากแล้วทำไมจึงต้องใส่ปากสงสัยไหมนะฮะปัจจุบันเขาใส่ในโรงหรือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เอาพานมาใส่ตรงนี้เพื่อซื้อที่ดินซื้อได้เหรอซื้อที่ดินเนี่ย
ก็ก่อนตายเนี่ยเขาไปทำบุญที่ดินที่วัด มีโฉนดด้วย เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวผมโดนเจ้าหน้าที่ทั้งหลายกระทืบ ไปตัดรายได้เขาไม่ผมพูดให้หลาย ๆ ท่านได้เห็นไงว่าไอ้สิ่งที่เราท่านเชื่อมามันเชื่อแบบไหนอะนะฮะมันเชื่อแบบซ้ำซ้อนท่านเห็นไหมเวลาไปทำบุญตามวัดซื้อที่ดินวัดหน่อย150 บาทนะต่อตารางวาก็จะมีโฉนดให้ประทับตาวัดปึ้งเสร็จแล้วเอาไปโฉนดก็ซื้อแล้วไงก็ทำบุญตรงนี้แล้วแต่จริงๆถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นหรอกก็แค่ถวายปัจจัยให้ท่านอยากไปอะไรก็ว่ากันไปแต่นี้พอมีดูดีหน่อยเป็นโฉนดที่ดินตอนตายก็ยังใส่อีกซื้อที่ดินให้เขาทำตั้งเยอะตั้งแยะแค่นั้นแหละแต่คราวนี้ทำไมจึงไม่มีการเอาเหรียญไปไว้ในปากคนตายคุณรู้ไหมเขาเหรียญไว้ในปากคนตายตอนไหนสมัยก่อนนะบางคนไม่ทันไงไม่รู้น้องๆฮะน้องๆเคยได้ยินคำว่าเงินปากผีไหมเงินปากผีที่เขาใส่ไว้ในปากแต่ปัจจุบันไม่ใส่ปากเพราะว่าไม่ได้ปุ๊บฟอร์มาลีนออกเป็นโทษอีก เข้าใจยังทำไมถึงห้ามเขาถึงได้ไม่ควรจะให้ฉีดฟอร์มาลีนเพราะกุศโลบายในการสอนมันหายไปนะฮะที่บอกว่าเอาเงินใส่ไว้ในโลงศพแล้วก็เผาไปเนี่ยแล้วคุณก็ได้เงินตรงนั้นมามันเป็นเงินที่เงินแค่เงินน่ะมันไม่ใช่เงินของบทเรียนในการสอนเงินของบทเรียนในการสอนธรรมเนี่ยนะฮะนั่นคือเงินที่ต้องอยู่ในปากหรือเอาง่ายๆเหรียญที่อยู่ในมือไม่ต้องใส่ปากก็ได้ใส่มือศพเนี่ยมัดกำไว้นะฮะกำไว้เลยนะเอาสายสิญจน์มัดไว้แล้วพอไฟมันไหม้เสร็จปุ๊บตอนเก็บกระดูกมาดูกันนี่อย่างเงี้ยเขาเรียกกุศโลบายเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่มันอยู่สิ่งที่มันจะห่อไปตอนที่ตายได้เนี่ยไม่ใช่ในกระเป๋าแต่ต้องเป็นระบบทัชนะฮะที่มันสามารถสัมผัสกันได้เงินเนี่ยสัมผัสกับมือเงินสัมผัสไว้ในปากขนาดปากที่ว่าหุบไม่ให้ใครเอาไปนะเอาไปไม่ได้ต้องง้างออกเผาเสร็จปุ๊บเงินยังตกเขาถึงได้บอกว่าแม้แต่เงินบาทเดียวก็ยังติดตัวไปไม่ได้มันเป็นกุศโลบายแต่ตอนนี้มันไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยญาติก็บอกทำไมฉันต้องทำแบบนั้นน่ะทำไมต้องให้ญาติฉันต้องมาทรมานเหรอเนี่ยบุญนะฮะเพราะว่าร่างคุณไม่ได้บริจาคไปเป็นอาจารย์ใหญ่แต่ณวันนี้ร่างเนี้ยยังใช้ประโยชน์ให้เป็นครูสอนเด็กๆต่อไปได้นะครูทำเลยนะก็คือเอาตังใส่ในปากนี่แหละแค่นั้นจบพอท้ายที่สุดแล้วสัปเหร่อจะมีหน้าที่บอกนี่ไงเห็นไหมเงินบาทเดียวเอาไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะควรจะแบ่งปันซึ่งกันและกันไหมจะเก็บไว้ทำไมเนี่ย เห็นไหมทำงานแทบตายไม่ได้ใช้ลูกหลานไปผ่านเล่น เยอะแยะนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะฮะเนาะจบนี่คือข้อสงสัยฮะว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาไปทำพิธีแล้วทำแล้วมันได้อะไรนะฮะแล้วถามว่าเสียเงินนะฮะครอบครัวก็เสียเงินครอบครัวพี่ชายผมก็เสียเงินซึ่งผมขับรถกลับมาแล้วกูมาไหว้พระให้พี่ดีกว่าถวายนู่นถวายนี่พระดีกว่านะฮะนั่นแหละ แล้วก็ต้องบอกว่าผมก็ได้มีโอกาสไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะหลวงพ่อผมจำชื่อไม่ได้ วัดรังเงินใช่ไหมนะฮะจำไม่ได้แล้ว ท่านอาพาธฮะท่านเป็นพระอีกหนึ่งรูปที่โอเคเลยนะครับต่อมาหมดแล้วเนาะคุณบูบอกลืมใส่แว่นมาคราวนี้อันเนี้ยเ
เป็นปัญหาหนักแล้วเป็นปัญหาที่ผมคิดไม่ตกกับคำถามนี้นะฮะแล้วก็ยังมีพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ยังไม่ได้ตอบผมไม่บอกเดี๋ยวท่านอาย แม่ท่านพอดีท่านกำลังวุ่นอยู่แต่จริงหลายๆรูปเนี่ยท่านตอบผมมาแล้วนะฮะมันมีคำถามหนึ่งฮะผมเจอคำถามนี้ขึ้นมาถึงกับอึ้งดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรลึกซึ้งมากคุณผู้ฟังอยากให้ฟังคำถามนี้ให้ดีแล้วถ้าเป็นคุณผู้ฟังนะฮะคิดว่าคุณจะตอบอะไรแบบไหนคำถามคืออยากถามว่าผมเป็น LGBTQ ทุกคำถามเลยนะผมเป็น LGBTQ สามารถบวชได้ไหมครับแล้วถ้าผมบวชพร้อมกันกับแฟนจะได้ไหมครับหรือถ้าใครคนใดคนหนึ่งบวชต้องขออนุญาตกันไหมครับท่านเข้าใจใช่ไหมฮะเป็น LGBTQ ชายรักชายนะฮะถามว่าเขาจะบวชได้ไหมคนใดคนหนึ่งแล้วถ้าบวชหรือถ้าจะบวชพร้อมกันทั้งสองคนได้ไหมเพราะเป็นผู้ชายทั้งคู่แต่เขาเป็น LGBTQ ในวัดเดียวกันเลยนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าคนใดคนหนึ่งต้องบวชต้องขออนุญาตอีกฝ่ายหนึ่งไหมซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็นการบวชโดยปกติสามีภรรยาการเป็นภรรยาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ปกครองนะฮะหรือว่าเป็นคนคนเดียวกันต้องขออนุญาตนะผู้ชายจะมาบวชเนี่ยต้องขออนุญาต1พ่อแม่2เมีย3ลูกนะนั่นหมายถึงว่าพันธะทางจิตใจถ้าภรรยาลูกและพ่อแม่อนุญาตจบบวชได้เลยแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งคัดค้านจบเลยนะฮะคราวนี้ผมก็ถามหลายๆท่านนะว่าอย่าง LGBTQ นะถามว่าบวชได้ไหมถ้าทางฝ่ายพระธรรมยุทธ์เนี่ยท่านก็ส่งในเรื่องของเรียกว่าบุคคล5ประเภทที่ไม่สามารถบวชได้เราถือว่าเป็นบัณฑิตนะฮะถือว่าเป็นบัณฑิตไม่สามารถบวชได้อันนี้นะฮะอันนี้ส่งมาผมก็เก็ตแต่ผมว่าแต่หลวงพี่เขาเป็นผู้ชายนะนั่นแหละก็ไปดูสิเนี่ยบุคคล5ประเภทที่ไม่สามารถบวชได้นะฮะซึ่งในอรรถกถาเนี่ยไม่ได้พูดถึง LGBTQ แต่พูดถึงในรูปแบบใกล้เคียงนะฮะถ้าตีเป็นความหมายเลยห้ามอันนี้เลยนะ LGBTQ เนี่ยนะถ้าตีเป็นความหมายโดยที่ไม่ต้องมานั่งให้กฤษฎีความไปตีความวุ่นวายอะไรแบบนี้นั่นคือแบบกฎหมายสงฆ์เลยห้ามนั่นนะฮะ หรือถ้าแล้วยิ่งแหมมาบวชแล้วในอาวาสเดียวกันก็หากระจายสิงามไส้เลยผ้าเหลืองด้วยกันนะฮะแถมถ้ากุฏิเดียวกันก็ตึมเลยคันนี้ นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าคนใดคนหนึ่งต้องขออนุญาตกันไหมอันนี้ไม่มีใครตอบนะฮะเพราะว่ามันโมฆะเป็นโมฆะบุรุษไปในตอนแรกแล้วแต่คราวนี้พอมาเป็นมหานิกายมหานิกายใช้คำว่าต้องดูสภาพจิตใจเขาก่อนว่าคนคนนั้นเนี่ยนะฮะเขาพร้อมที่จะตัดในเรื่องของกามราคะได้ไหมนะในเรื่องของความรักต่อกันสามารถตัดได้ไหมถ้าบวชมาแล้วปฏิบัติตามพระวินัยนะฮะอย่างมหานิกายเนี่ยใช้คำว่าบางที่เขาก็ให้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถามพระอุปัชฌาย์ง่ายสุดคือท่านบอกงั้นต้องถามตัวพระอุปัชฌาย์ว่าบวชได้ไหมบังเอิญอันนี้ที่ผมถามก็คือหลวงพี่แล้วก็พระที่สอนกรรมฐานทั่วๆไปนะครับท่านก็เลยอธิบายมาแบบนี้เดี๋ยวก่อน LGBTQ ทั้งหลายอย่าเพิ่งโมโหนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขอคำตอบจากท่านพระอุปัชฌาย์ก่อนว่าท่านมีคำตอบอะไรแบบไหน
นะฮะแล้วคราวเนี้ยกรณีที่จะต้องขอถ้าเป็นกรณีเนี้ยฮะมันผมว่าถ้าคนใดคนหนึ่งมันก็ต้องขออะเพราะถ้ามันจดทะเบียนกันแล้วอะถูกไหมนั่นน่ะฮะอันนี้ก็เห็นไหมมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรมากเหลือเกินกับคำถามประเภทนี้ฮะแล้วมันยากในการตอบเนาะอันนี้เข้าใจผมหน่อยนะครับต่อมาฮะโอ้โหอันนี้ เหลาลานมีผู้ถามอันนี้จริงๆมันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะฮะบอกว่าในทางจิตวิญญาณคุณเรียวมองเรื่องคุณแตงโมอย่างไรคืออุบัติเหตุหรือฆาตกรรมเอาอย่างนี้ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่ต้องบอกว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมมันเป็นการพิสูจน์กันแล้วนะว่าแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อสงสัยมันเยอะมากแล้วผมได้มีโอกาสคือตอนขับรถไปก็ได้ดูในเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของอะไรนะคุณปอใช่ไหมที่เขาขับเรือแล้วเขาบอกว่าการออกตัวแล้วเรือมันจะแหงนขึ้นอะไรเงี้ยดูแต่คือผมบ้านที่กรุงเทพผมอยู่ติดคลองบางซื่อฮะสมัยเด็กๆเนี่ยมันจะมีเรือบดชักเรือทรายจากคลองบางซื่อไปออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาผมข้างบ้านแล้วก็ทั้งพี่ชายพี่สาวสมัยเด็กๆเลยนะว่ายน้ำเนี่ยนะฮะจากท่าน้ำบ้านไปเกาะห่วงยางข้างเรือให้มันลากตัวเองไปนะแล้วค่อยว่ายกลับมานะ แล้วบางทีก็ได้นั่งเรือแล้วเรือเขาออกเร็วแล้วเราก็หงายหลังอันเนี้ยใบพัดยาวเลยนะคือมันเป็นเรือที่แบบต้องใช้ยกสมัยก่อนนะเรือก๋วยเตี๋ยวก็นั่งมาเกือบทุกเรือผมอาจจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทได้น้อยลงหน่อยแต่ด้วยสัญชาตญาณเนี่ยผมบอกเลยไอ้ที่บอกว่าคุณแตงโมอะไรนะหลุดลงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมือเกาะไว้2 วินาทีหรือ10 วินาทีผมบอกเลยนะคำเนี้ยไม่จริงฮะยกตัวอย่างง่ายๆคุณลองนั่งรถปิกอัพนั่งเลยรถปิกอัพแล้วนั่งเนี่ยไม่ให้นั่งที่พื้นนะฮะให้นั่งตรงขอบแล้วให้เขาออกตัวแบบกระชากหงายหลังนะมือตรงไหนที่จะเกาะได้เอาเงี้ยง่ายๆเลยฮะมันเกาะไม่ได้ยังไงก็เกาะไม่ได้แล้วด้วยระบบความเร็วคือถ้าใครเรียนฟิสิกส์มารู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะด้วยความเร็วที่มันไปเนี่ยกับการทำงานของใบพัดตัดไม่ได้เด็ดขาดไม่มีโอกาสต่อให้มันยื่นออกมาไม่มีโอกาสฮะถ้ามันกระชากออกไปอย่างเงี้ยไม่มีผมอยู่กับน้ำมาทั้งชีวิตเราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่น่าจะใช่ถ้าเป็นแบบนั้นนะแต่ถ้าเรื่องเหตุการณ์ไม่รู้ ไม่รู้ เนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของทางที่จะเขาพิสูจน์ต่อไปแล้วกันนะแต่ว่าด้วยใจนะตรงเนี้ยนะฮะกับวิธีการอธิบายผมว่ามุสาหลักการนะสำหรับตรงเนี้ยแต่ดีเทลไม่รู้แต่เฉพาะเอาไอ้ช่วงที่บอกว่าหลุดไปแล้วก็ต้องจับเงี้ยนะฮะแล้วปอบอกว่าอะไรนะถ้าไม่เชื่อลองแช่ไปก่อนนะฮะลองแช่ตรงนั้นแช่กับการเคลื่อนไหวไม่เหมือนกันถ้าแช่น่ะใช่ถูกไหมฮะใบพัดอยู่แล้วคุณแช่เนี่ยยังไงมันก็ต้องดูดแล้วก็ต้องตัดแต่นี่เรือมันเคลื่อนที่หมดสิทธิ์ฮะมันไม่ใช่ใบพัดเรือดูไททานิกมากไปเปล่านะเพราะนั้นมันเรือใหญ่เลยมันดูดใช่อันนั้นใช่นะฮะนี่แหละอันนี้เลยที่ทำให้คนที่เขาอยู่บ้านเขาอยู่ริมน้ำเนี่ยแล้วอยู่กับเรือมาเขาหัวเราะกากเลยในสิ่งที่
อันนี้ขออภัยนะฮะคุณปอที่ท่านอธิบายนะหรือผมอาจไม่เก่งก็ได้แต่เนื่องจากว่าก็เท่าที่ถามนะถ้าท่านยังยืนยันว่ามันใช่ท่านน่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยซึ่งทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ยืนยันมันไม่จริง แค่นั้นแหละกับไอ้เรื่องที่ล่วงแล้วเกาะนั่นแหละฮะ ก็ต้องแล้วแต่ไม่ได้ชี้นำนะอันนี้แค่น้องเขาถามมาในคำถามผมก็ตอบตามประสบการณ์ของคนที่บ้านอยู่ริมน้ำนะฮะแค่นั้นเลยต่อมาการเผาศพแต่ศพไม่ไหม้มันเกี่ยวกับความห่วงใยถึงคนข้างหลังใช่ไหมครับอุ้ยตาย ไม่เกี่ยวกันคือเผาศพแล้วศพไม่ไหม้ถามก่อนว่าความแรงของไฟได้หรือเปล่านะฮะถ้าความแรงของไฟได้แล้วมันต้องไหม้สิแต่มันมีบางเคสนะที่เห็นเอาของตรงนี้ก็ได้ชื่อว่าวัดหลิงห้าที่วัดหลิงห้าก็คืออยู่ตรงหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เวลาคือวัดฝายหินจะไม่มีเมนกำลังขอเรื่องทำเมนนะฮะเวลามีคนตายเนี่ยเขาจะไปเผาที่วัดที่ชื่อว่าวัดหลิงห้ามันมีกรณีหนึ่งที่เผาแล้วไม่ไหม้แต่มันไม่ไหม้อยู่ส่วนเดียวฮะคือส่วนที่เขาสักยันต์เอาไว้แล้วได้ไปดูมันไหม้หมดเลยมันไหม้แต่ว่าเนื้อตรงที่เขาสักยันต์เนี่ยมันเป็นเขม่าคุณเห็นเนื้อหมูกรอบอารมณ์หมูกรอบเลยแต่มันไม่ได้ฟูแบบหมูกรอบมันคือแบบมันเป็นสีน้ำตาลแต่เนื้อเป็นชั้นๆเนื้อคนเลยเนื้อแผ่นหลังไม่ไหม้พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บมันมี2 กรณีอันที่1มันอาจจะเป็นความห่วงใยถูกไหมก็เผาไม่ไหม้ไงมันอาจจะเป็น1ความห่วงใยที่เกิดขึ้นของความเชื่อถูกไหมกับอันที่2คือเคมีของหมึกนะฮะที่มันโดนปักลงไปที่สักเป็นรูปยันลงไปพอมันซึมเข้าไปตรงนี้มันอาจจะเป็นปฏิกิริยาเคมีที่มันไม่สามารถจะให้ไฟไปเผาตรงนั้นได้ทันทีทันใดแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ไหม้นะฮะเพราะครั้งที่2ที่พอให้เรียกว่าขออโหสิทั้งหมดทั้งมวลแล้วเผาอีกทีก็ไหม้อันนี้เคสเนี้ยคือมันมีมาแล้วเพราะฉะนั้นผมถึงนำเสนอ2 อันคือในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ก่อนในรูปแบบความเชื่ออย่างที่ท่านเชื่อกันว่ามีความห่วงหาอาทรเพราะว่ามันมีหลานของเขาอยู่กรุงเทพมาไม่ได้ติดงานอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนึงกับอีกอันนึงก็คือผมนำเสนอในเรื่องของเคมีที่อยู่ในหมึกแค่นั้นเองแต่ว่าเผาอีกรอบนึงก็จบเพราะไฟมันถึงนั่นนะฮะเป็นอะไรที่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องมาประกอบกันไงมันจะไปบอกเหมาเฮ้ยอันนี้มันเป็นเพราะว่ากรรมหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเขาห่วงอะไรบางทีมันก็ดูก่อนนะฮะมีผู้ถามว่าการกลั่นแกล้งคนหรือว่าเพื่อความบันเทิงสนุกสนานแบบนี้จะเป็นกรรมไหมคะคือการกลั่นแกล้งเพื่อความสนุกสนานมีด้วยเหรอฮะท่านโรคจิตมากเลยนะฮะคือการเห็นความทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องตลกเนี่ยถือว่าโรคจิตผมยกตัวอย่างคอนเทนต์ที่ใน TikTok นะฮะหรือว่าใน YouTube หรือว่าใน Facebook ที่เราเห็นกันอยู่ที่เป็นฟีดนะฮะไฮไลท์สั้นๆเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แกล้งคนจนให้เขาขำเนี่ยแต่ไอคนที่ถูกแกล้งไม่ขำด้วยเงี้ยเอากล่องไปคุมแล้วก็วิ่งหนีหรือไม่ล้มไปด้วยกันนะฮะทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำคนอื่นก็ขำไปถ้าอย่างเงี้ยมันมี2แบบถ้าเตรียมกันมันคือการแสดงถูกไหมฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเตรียมนะครับแต่ถ้าหากมันไม่ใช่การเตรียมแล้วเขาอับอายอันนี้เป็นกรรมมันเป็นกรรมนะเพราะว่ามันคือความจงใจแล้วมันครบองค์มากๆในเรื่องของการกลั่นแกล้งจนให้เกิดความบันเทิงเนี่ยซึ่งไม่ควรทำนะฮะของฟรีไม่มีในโลกนะคุณผู้ฟัง
ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราทำมันจะตีกลับทันทีคุณแมนสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีจ้านะครับแล้วก็มาถึงต่อมาอ้วนหลวงพ่อรามใช่ใช่หลวงพ่อรามหลวงปู่รามวัดวังเงินขอบคุณค่ะจอยนะฮะก็ที่ท่านอาพาธพอดีได้ไปกราบท่านแล้วหลวงปู่รามเนี่ยนะที่วัดวังเงินก็พอดีว่าผมไปพักที่สุโขทัยขากลับผมจะเป็นคนที่กว่าจะถึงเชียงใหม่ผมใช้เวลา2 วันแม้จากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่ก็2 วันผมลงกรุงเทพก็ใช้2 วันผมจะไม่ขับทีเดียวถึงนะเพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่อิ่มกับธรรมชาติผมจะชอบไปเรื่อยๆแล้วมันมีความสุขนะฮะทำงานไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ไปได้ฟังพี่ที่เขาเป็นเจ้าของเกสต์เฮาส์นะฮะที่สุโขทัยบอกว่าเนี่ยไปหาหลวงพ่อรามเนี่ยท่านจะเปิดกรรมเนี่ยดูเนี่ยพี่ไปเปิดกรรมปุ๊บโอ้มันดีมากเลยมันเนี่ยทำให้ชีวิตดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างแหมก็ทำให้อยากรู้ว่ามันเป็นไงก็เลยไปบังเอิญว่าเป็นช่วงที่หลวงปู่ท่านอาพาธเส้นโลหิตแตกก็คือสโตรกนะฮะแล้วก็ทำให้ท่านเดินไม่ได้ไม่รับแขกผมก็โทรหาคนที่อุปถากก็บอกอ๋อไปได้ตอนนี้คือหลวงปู่ก็นอนพักตอนนี้กลับมาแล้วก็เลยไปแต่ไม่ได้ให้ทำอะไรผมไปถึงก็ไปนั่งคุยไปแนะนำตัวว่าอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เลยถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่เขาบอกหลวงปู่เปิดกรรมเหรอท่านก็ยิ้มหัวเราะแล้วก็สายไม่คือท่านพูดไม่ค่อยจะไหวนะเพราะแต่ผมไปแย่ท่านหัวเราะอยู่เรื่อยๆท่านก็บอกว่าไม่หรอกนะฮะก็บอกหลวงปู่สอนกรรมฐานได้ไหมไม่สอนไม่ไหวนะแต่จริงๆแล้วก็ท่านเมตตานะแล้วก็ท่านเป็นสายวิปัสสนานะฮะก็พอไปถึงตัวนั้นรับรู้ว่าพลังบุญท่านเยอะมากนะฮะยกเว้นว่าใครที่ไปลบหลู่ท่านจะไม่รับรู้อะไรเลยหมายถึงว่าตัวผู้ที่ไปลบหลู่ท่านจะไม่ได้สัมผัสอะไรเลยแต่ถ้าท่านเปิดใจผมเองเป็นคนที่ไม่เปิดใจนะถ้าบอกเรื่องเปิดกรรมเพราะผมเจอหลายที่และไอ้ที่ประเภทเปิดกรรมแล้วก็มาเป็นหงส์ล่อนมังกรบินอะไรเยอะแยะไปหมดแถวบางกะปงกับบางกะปิของปลอมนะฮะ แต่พอมาเจอตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้แล้วว่าท่านเป็นอีกหนึ่งพระดีแล้วก็พลังท่านเยอะก็เลยกราบสุดจิตสุดใจแล้วก็ได้นำเอาของถวายนะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีวัตถุประสงค์เลยนะครับก็แค่อยากไปดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอยากให้ท่านเคล็ดลับมาแล้วเราไปฝึกตอนนี้ผมชอบฝึกอะไรประเภทนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะแค่ฝึกเพื่อรู้แล้วก็จบไม่ได้มาโอ้โหข้าเป็นเจ้าอาคมผมไม่ได้บ้าขนาดนั้นนะอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะต่อมาเปิดโรงทานเพื่อเป็นกุศลแต่เจอคนเห็นแก่ตัวหยิบกลับไปเต็มกระเป๋าเราเลยว่ากล่าวไปซ้ำยังถูกต่อว่ากลับมาด้วยใจเรามีความโมโหเราจะได้กุศลไหมคะไอ้คนประเภทนี้มีเยอะไอ้คนประเภทเห็นแก่ตัวเขาเปิดโรงทานตัวเองหอบกลับบ้านนะเยอะมากเจอเยอะมากเขาเรียกโรงเรียนเตรียมเปรตเพราะเปรตเนี่ยมันจะต้องหอบอะไรพวกนี้ไปนะแต่ว่าถ้าพูดถึงขอเขาดีๆพี่ครับผมขออันนี้อีกสัก2 ชุดได้ไหมฮะพอดีที่บ้านมันไม่มีก็เลยอยากให้ลูกได้กินบ้างของอร่อยแบบนี้เชื่อไหมคุณเขาให้เลยแค่คุณคำว่าอร่อยมาเนี่ยนะฮะอยากให้คนทางบ้านได้ชิมตรงเนี้ยเป็นใครเป็นผมอยากให้เอาไปเลยนั่นแหละนะฮะซึ่งจริงๆแล้วใช่ไม่ใช่เนี่ยขอก่อนแต่ว่าการที่เจ้าของมาจับได้เงี้ยแล้วไปด่าเขากลับเงี้ยนอกจาก คุณจะเป็นเปรตแล้วเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยเวลาจะทำอะไรมีแต่ขาดทุนแล้วก็ขาดทุนอันนี้พูดถึงคนที่มาหอบของโรงทานไป
นะฮะคุณจะมีชีวิตที่ขาดทุนอยู่เรื่อยๆเพราะไอ้ทุนที่คุณจะได้มันถูกชดใช้จากสิ่งที่คุณหอบกลับแต่ถ้าคุณบอกเขาดีๆแล้วเขาให้เนี่ยจบส่วนเจ้าของโรงทาน กุศลของท่านได้พร้อมแล้วได้พร้อมตั้งแต่คุณแจ้งความจำนงว่าจะมาเปิดโรงทานนะฮะแล้วเมื่อคุณทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแน่นอนที่สุดคุณผู้ฟังครับของที่เอามาเปิดโรงทานเนี่ยมีบ้างไหมที่เป็นของบูดแล้วเข้ามาทำให้คุณกินมีไหมฮะไม่มีนะฮะของที่เอามาเปิดโรงทานเนี่ยนะฮะของดีทุกอย่างถูกคัดสรรอย่างดีจากไม่เชฟไม่กุ๊กไม่พ่อครัวแม่ครัวก็เจ้าของมาคุมเองเพราะคุณภาพทำไมอ่ะชื่อของเขาการันตีอยู่หน้าเต็นท์ไงเฮ้ยอย่าไปเข้านะของยายทิพย์นั่นมันเอาอะไรมาให้กินก็ไม่รู้บูดก็บูดเหม็นก็เหม็นเอาฮะมีไหมฮะมันไม่มีไงเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะผมว่าของดีเนี่ยที่โรงทานเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นณตรงเนี้ยเมื่อคุณเตรียมวัตถุอย่างดีไปเลือกซื้ออย่างดีทำอย่างดีด้วยจิตอันเป็นกุศลในการแจกคุณได้บุญเต็มร้อยแล้วฮะแต่มาบังเอิญมาเจอไอ้มนุษย์ประหลาดที่ชอบเก็บข้าวของพวกนี้กลับบ้านนะโดยพละการแล้วคุณเกิดโมโหคือโทสะคนละกรณีนะฮะพอโมโหคือโทสะแล้วว่ากล่าวตักเตือนไปถูกว่ากล่าวกลับมานะฮะแม้คุณจะโมโหแต่คุณน่ะรู้เท่าทันอารมณ์ถือเป็นโมฆะแต่บุญมันได้มาแล้วนะไอ้บุญที่ได้มาแล้วไม่ได้โมฆะนะแต่ณอารมณ์โมโหกับอารมณ์ที่ตัดไปช่วงนี้มันทดกันเขาเรียกโมฆะนะฮะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่อย่าไปลงมือนะถ้าลงมือก็เรียบร้อย อันนี้เป็นกรรมต่อเนื่องเนาะนะฮะก็โมทนาสาธุเดี๋ยวเอาไว้สวนหน้าวัดฝายหินเสร็จก่อนนะคือผมใช้ปัจจัยที่มีอยู่นะฮะจากที่ท่านได้ทำบุญเอามาไว้เนี่ยแล้วมันเหลืองบประมาณอยู่1,000นิดๆก็ให้ค่าหินไปแล้ววันนี้นะแล้วก็ค่าแรงของเราญาติโยมที่มาช่วยส่วนพระเนรท่านไม่ได้หรอกนะฮะแล้วก็หมดแล้วตอนนี้หมดแล้วเคลียร์หน้าตักอันนี้เป็นศูนย์แล้วคราวนี้เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาว่าหน้าบุญตรงนั้นใหม่เดี๋ยวค่อยขอปัจจัยทีละนิดทีละหน่อยคือผมจะมีสำรองเอาไว้ 2,000 3,000 เอาไว้เวลาท่านบำรุงรักษามันก็จะจบนะฮะวัดที่อยู่บนดอยคุณจะหาของที่มันเพอร์เฟกต์ทั้งหมดนะไม่ได้ต่อให้เป็นของดีก็พังเพราะเราสู้ธรรมชาติไม่ไหวนะฮะ อ้าวอันนี้ไปแล้วถ้าวัดอันนี้มันถ้าวัดจะอนุญาตให้แม่ชีมาขออยู่จะให้อยู่แบบไหนจึงจะดีและปลอดภัยคะอุ้ยตายเดี๋ยวนะแม่ชีถ้าแม่ชีคิดว่าจะมาอยู่ที่นี่แล้วไม่ปลอดภัยแม่ชีไปอยู่ที่อื่นอันนี้ผมในฐานะที่เป็นคฤหัสถ์ธรรมเนี่ยอันนี้ไม่ได้ไล่นะหมายถึงว่าถ้าแม่ชีมองว่าการจะไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วใช้คำว่าปลอดภัยเนี่ยนะฮะแม่ชีต้องดูพื้นที่แต่ถ้าเป็นวัดที่อนุญาตสมมตินะฮะจริงๆวัดฝายหินก็มีแม่ชีมาขออยู่อันนี้ท่านจัดให้เป็นสัดส่วนอยู่ที่ธรรมสถานอยู่ตอนนี้แต่ถ้าวัดฝายหินจะทำในอนาคตตอนนี้นะฮะเดี๋ยวมีฮะก็จะสร้างเป็นอาคารดินเอาไว้คิดว่าอาคารดินคงไม่แพงน่าจะใช้ไม่น่าเกิน10,000 บาทจะสร้างไว้ด้านหน้าแต่ห้องน้ำมันแน่ๆต้องทำเป็นห้องน้ำที่เอาไว้ใช้รวมผู้ปฏิบัติธรรมนะอนาคตมีแน่ๆนะครับก็จะเป็นสัดส่วนฮะว่าแม่ชีฝากหนึ่งนะแล้วก็พระสงฆ์ฝากหนึ่งต้องแยกโดยมีถนนเป็นเส้นกลางนะก็จะเหมือนกับอะไรนะของวัดหลวงพ่อประโมทนะฮะท่านก็จะจัดสรรอย่างดีชีอยู่ส่วนหนึ่งของวัดหนองประพงก็ชีจะอยู่หลังวัดเลยนะเป็นดินแดนของแม่ชีโดยเฉพาะพระอยู่ในอีก1 กำแพงโดยเฉพาะหนองประพงของหลวงพ่อชานะฮะ
นะครับก็จะเป็นต้องเป็นสัดส่วนนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะแม่ชีอย่าใช้คำว่าปลอดภัยถ้าแม่ชีคำว่าปลอดภัยเนี่ยมันดูเหมือนเฮ้ยไปตรงนี้นี่จะโดนใครเขาอะไรหรือเปล่านะฮะแล้วแหมสมัยนี้แล้วช่วงนี้มีข่าวประเภทนี้หนักใจมาก นะหนักใจมากพระพุทธศาสนาไอเราก็ปกป้องไปดิไอคนทำก็ทำเสียไปสินะฮะแล้วล่าสุดอะไรนะที่ท่านเจ้าอาวาสไม่ให้ตรวจสอบนะฮะแถมไล่พระลูกวัดไปเหลือท่านอยู่รูปเดียวอันนี้เกินไปนะ โอ้โหอันนี้พี่เรียวเพื่อนไปทำแท้งแต่หนูไม่รู้ว่ามันไปทำมันให้หนูขี่รถไปส่งแล้วก็รับหนูบาปไหมคะอันนี้เหมือนเคยตอบไปแล้วนะถ้าน้องไม่รู้เนี่ยน้องไม่ผิดนะครับแต่ประเภทที่เห็นใจว่าไปทำแท้งแล้วไม่มีคนไปรับแล้วคุณไปรับกลับนะทำไปแล้วคุณไปรับไม่มีปัญหาแต่ช่วงระหว่างที่กำลังจะไปทำแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาเด็กออกมารับกูทีนะอย่างเงี้ยนะฮะแล้วท่านรู้แล้วว่าเพื่อนไปทำแล้วไปรับอันเนี้ยด้วยกันนะฮะถือว่ารับรู้แต่ไม่ห้ามมันจึงเป็นภาพรวมทั้งหมดอันนี้เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการไม่ยอมดูแลตัวเองน้องๆวัยรุ่นจ้านะฮะคือปัจจุบันเนี้ยพี่ก็ห่วงน่าตกใจมากครับมันกลายเป็นโลกมันกลับกันมากเมื่อก่อนเราจะเห็นผู้ชายเราตามจีบผู้หญิงอันนี้หลายๆท่านเข้าใจเนาะเมื่อก่อนเลยผมใช้คำว่าเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่นะฮะมันกลายเป็นว่าผู้หญิงเด็กผู้หญิงน้องผู้หญิงเนี่ยตามจีบผู้ชายแต่ผู้ชายจ๋าผู้ชายทั้งหลายฟังไว้ก่อนนะฮะมันไม่ใช่ผู้ชายทุกคนถ้าประเภทน้องเอาแต่เมาไม้ติดยาเสพติดและคิดว่าผู้หญิงเขาจะตามจีบไม่ใช่นะฮะคือเขาเหล่านั้นเขาจะดูบุคลิกของแต่ละคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าเขาตามจีบแต่เขาเลือกเนาะก็เหมือนเราถ้าเราชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็เลือกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแต่เพียงแต่มันกลับกันไงมันกลายเป็นว่าปัจจุบันผู้ชายอายผู้ชายเป็นโรคขี้อายแต่ผู้หญิงเป็นคนที่กล้าขึ้นแล้วมันกลายเป็นว่าปัจจุบันนะผู้หญิงคือช้างเท้าหน้าไปแล้วเข้าใจใช่ไหมฮะนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของหลักการบริหารส่วนใหญ่ผู้หญิงนะผู้ชายก็จะมีบ้างแต่มันเป็นสัดส่วนที่ถูกแบ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกแล้วผู้ชายล่ะก็ผู้ชายมันเอาแต่เมาไงคุณไม่เห็นเหรอข่าวผู้หญิงทำงานว่าผู้ชายเมาติดยานี่นู่นนั่นไม่ชีวิตมันจะเครียดอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเลิกได้แล้วเลิกที่จะติดยาอะไรพวกเนี้ยคุณเป็นคนที่เอามากเชยมากถ้าคุณโมแต่ไปเสพแต่ยาบ้าคุณใช่ไหมที่อีสานนะเยอะมากในส่วนของผมใช้คำว่าเป็นภาพรวมแล้วกันแต่ไม่ใช่ทั้งอำเภอนะฮะส่วนหนึ่งบางเสี้ยวหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งที่ส่วนของเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะฮะก็บังเอิญพี่เขามาตรงนั้นมันบอกเนี่ยน้องช่วยหน่อยได้ไหมมันติดยากันทั้งหมู่บ้านไม่มีบ้านไหนที่ไม่เสพยาเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอบอกเนี่ยมันยังไงไม่รู้น้องช่วยแจ้งหน่อยบอกแล้วผมจะไปแจ้งใครเหรอพี่ นะโอ้ในเมื่อแล้วพี่มาจากหมู่บ้านนะพี่ก็มาจากเอางั้นพี่ก็ติดไม่ใช่ พี่มาทำงานที่ชัยภูมิแล้วนะแต่หมู่บ้านกลับไปทีไรเนี่ยระแวงทุกทีกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วฮะนะฮะแล้วก็คือมันต้องดูพื้นที่แล้วเขาพึ่งใครไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นหยุดเถอะฮะคนขายก็คือถ้าคุณรักประเทศไทยนะคุณอย่าฆ่าเพื่อนร่วมชาติเลยนะแล้วก็อีกประเภทที่นำเขาเรียกว่า เอาชักศึกเข้าบ้านนะโอ้รับเงินเข้ามาเดี๋ยวอำนวยความสะดวกจีนเทาคุณอย่าขายชาติเลยฮะ
นะครับ เพราะว่าคุณก็เกิดที่ประเทศไทย แต่วันนี้ที่คุณไปเอื้ออำนวยความสะดวกเข้ามาเนี่ยทำให้เพื่อนร่วมชาติมันเดือดร้อน แต่คุณน่ะได้ผลประโยชน์มาแล้ว คุณชอบแค่นั้นเหรอฮะวันหนึ่งที่ดินบ้านคุณก็จะถูกฮุบไปด้วย แล้วคุณเนี่ยเอาแค่เอากูหมดชีวิตนี้ก็จบเอาแค่นั้นจริงเหรอฮะนะฮะทุกวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าในกลุ่มคนจีนเยอะมากที่เป็นเจ้าของที่ดินโดยใช้หญิงไทยเป็นนอมินีนะฮะแต่แปลกมากทำไมทางการไม่รับรู้นะฮะแล้วก็ตอนนี้บ้าน99 ปีมีใครเข้าไปหรือยังเชียงใหม่เขาได้เป็นหลังๆนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อคุณได้แล้วคุณจะผ่อนเขาต่อไปอีก99 ปีตลอดชีวิตมันไม่มีสิทธิ์ในบ้านตรงนี้ต้องบอกก่อนนี่คือการลงทุนกับประชาชนนะฮะคือมันเป็นอะไรที่ถามว่าดีไหมดีนะแต่คุณคิดเยอะๆนะเพราะคุณไม่ได้กรรมสิทธิ์แค่กรรมสิทธิ์เข้าอยู่เหมือนคุณอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะแต่คุณต้องหา 4,000 บาท 4,000 บาทต้องผ่อนใช้ขายสิทธิ์ไม่ได้โดนยึดนะฮะเลือกเอาบางคนดีใจโอ้รีบจองจริงเหรอคิดดีๆนะฮะหน้าตาแรกๆอ่ะมันโอเคแต่อยู่ผ่านไป1 ปีอ่ะเดี๋ยวคุณจะเห็นอะไรเยอะแยะนะฮะในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยที่เรากำลังจะได้รับดูดีๆทำไมต้องเอาเงินไปซื้อมีใครเขาซื้อไว้ก่อนแล้วหรือเปล่านะฮะพอเขาซื้อไว้เนี่ยแล้วไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเขาได้กำไรคิดดีๆฮะทั้งหมดฝากไว้ก่อนนะตรงนี้เอาละจบในค่ำคืนนี้นะฮะก็ ขออนุญาตนะฮะสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจจังขอให้กิจและกรรมที่ท่านทั้งหลายนั้นกำลังทำกำลังสร้างจงเป็นเหตุเป็นพระปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งไปขออโหสิกรรมไม่ได้มีเจตนานะฮะในวันนี้ก็ขออนุญาตนะราตรีสวัสดิ์นะครับพบกันใหม่เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาต่อถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะก็จะมานั่งตรงนี้ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมสิ่งใดที่ท่านสงสัยส่งข้อความมาเดี๋ยวผมมีหน้าที่ตอบและจัดการไปให้ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังสาธุฮะแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ